นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมมาสเตอร์คลาสนะครับในช่วงสำคัญนะครับช่วงการบรรยายนะครับของคุณชินซูวอนนะครับซึ่งเป็นผู้กำกับจากเกาหลีใต้นะครับเป็นเจ้าของผลงานทั้ง2เรื่องที่เราได้ชมกันเป็นในวันนี้นะครับพัสบายนัมเบอร์3แล้วก็โฮมเมสนะครับอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกหนังนะครับหนังทั้ง2เรื่องนี้คือหนังเรื่องแรกนะครับแล้วก็เรื่องล่าสุดของคุณชินซูวอนนะครับแล้วก็วันนี้คุณชินซูวอนก็จะมาบรรยายนะครับถึงผลงานทั้ง2เรื่องรวมทั้งงานเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆนะครับวิธีการทำหนังนะครับโดยคุณชินซูวอนจะบรรยายเป็นภาษาเกาหลีนะครับแล้วก็มีคุณใบตองนะครับซึ่งจะเป็นล่ามแปลจากภาษาเกาหลีเป็นภาษาไทยนะครับช่วงแรกจะเป็นการบรรยายก่อนนะครับแล้วก็เราจะเปิดโอกาสให้ผู้ฟังนะครับสามารถQ&A นะครับถามคุณชินซูวอนได้นะครับในกรณีที่มีข้อสงสัยหรืออยากได้เปลี่ยนความคิดเห็นนะครับก็กิจกรรมครั้งนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของงานพัทยาฟิล์มเฟสติวัลนะครับซึ่งทางหอภาพยนตร์นะครับร่วมจัดกับทางอปท.แล้วก็เมืองพัทยานะครับจัดตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายนนะครับแล้วก็พรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายนะครับวันที่ 19 มิถุนายนนะครับโอเคครับก็เดี๋ยวผมขอส่งต่อกิจกรรมให้กับคุณชินซูวอนนะครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณชินซูวอนครับ안녕하세요. 예, 저는 이 레인보우와 패스바이 넘버 3와 오마주를 만든 예, 신수원이고요. ค่ะก็นะคะตอนนี้ก็เป็นคุณชินซูวอนที่เป็นผู้กำกับหนังเรื่องพัสบายกับโฮมเมดที่พวกเราได้ดูกันไปเมื่อสักครู่นี้นะคะก็สวัสดีทุกคนค่ะ 예, 지난주 목요일에 이 태국에 처음으로 방문을 해서 이제 파타야 영화제에 참석하게 됐는데 여기 계신 이제 차리다님과 이제 그 파타야 영화제 관계자들 이렇게 초청해줘서 예, 너무 감사하고 ก็เมื่อวันพฤหัสที่แล้วได้มาที่ประเทศไทยแล้วก็ไปที่พัทยาฟิล์มเฟสติวัลนะคะแล้วก็ทางผู้จัดได้เชิญมาก็รู้สึกเป็นเกียรติมากและก็ดีใจมากค่ะ 며칠 전에 너무 오랜만에 예쁜 바다를 노을 지는 바다를 봐서 굉장히 행복했습니다. พอมาถึงก็ได้เจอกับทะเลที่สวยงามมากแล้วก็มีความสุขมากค่ะ 근데 이렇게 또 오늘 여러분들과 그 사실 긴 시간 동안 여러분이 이미 예, 저쪽에서 패스바이 넘버 3와 오마주를 보시고 이렇게 왔는데 이 일요일에 이렇게 와주셔서 너무 감사드립니다. ก็ทุกคนที่มาวันนี้นะคะได้สละเวลาวันหยุดวันอาทิตย์มาดูหนังตั้งหลายชั่วโมงใช่ไหมคะทั้ง2เรื่องเลยทั้งพัสบายแล้วก็โฮมเมดก็รู้สึกขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ 제가 사실은 굉장히 오늘 왜냐면 제가 말을 하고 통역돼야 돼서 굉장히 2배속으로 빨리 얘기하려고 그랬는데 시간이 충분히 있다 그래서 천천히 얘기하겠습니다. ค่ะแล้วก็วันนี้เนื่องจากว่ามาบรรยายเป็นภาษาเกาหลีแล้วก็ยังต้องมีล่ามแปลให้อีกคิดว่าน่าจะยาวแต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ 우선 그 사실은 제가 그 영화 감독이 지금 되어 있는 게 좀 이상합니다. 이상한 일입니다. 왜냐하면 저는 영화 감독을 꿈꾼 적이 한 번도 없었기 때문입니다. จริงๆวันนี้ที่มานั่งอยู่ตรงนี้ในฐานะผู้กำกับภาพยนตร์รู้สึกแปลกๆกับตัวเองเหมือนกันเพราะว่าไม่เคยมีความคิดหรือความฝันเลยว่าตัวเองจะได้มาเป็นผู้กำกับอะค่ะ 그래서 오늘 우선은 제가 어떻게 영화 감독이 되었는지 여기 영화하시는 분들이 많이 오셨다고 했는데 그거를 먼저 말씀드리고 예, 레인보우와 오마주에 관해서 얘기하겠습니다. ก็ได้ยินว่าที่มานั่งอยู่ตรงนี้มีทั้งท่านที่ชื่นชอบภาพยนตร์แล้วก็มีท่านที่ทำภาพยนตร์เองด้วยวันนี้ก็เดี๋ยวจะลองมาบรรยายดูว่ามาเป็นผู้กำกับได้ยังไงแล้วก็ได้มากำกับหนังเรื่อง Passerby 3 หรือว่า Rainbow กับ Homemade ได้ยังไงค่ะ 제가 원래 어릴 때는 미술을 되게 좋아해서 화가가 꿈이었습니다. 그래서 그 중학교 때까지만 해도 너는 장래에 뭐가 될 거니 그러면은 화가가 되겠다. 예, 늘 그렇게 얘기했었습니다. ก็ตั้งแต่เด็กนะคะก็คือชอบศิลปะมาก
แล้วก็ความฝันเลยเนี่ยอยากเป็นจิตรกรนักวาดรูปค่ะเวลามีคนถามว่าความฝันของเธอคืออะไรก็จะตอบเขาไปอย่างมั่นใจเลยว่าฉันอยากเป็นจิตรกรค่ะ 그래서 어릴 때 사실은 미술 시간을 좋아하기도 했지만 좀 틈만 나면 만화를 그리기도 했습니다. 그래서 교실에서 가끔 이제는 수업 시간에 몰래 만화를 그려가지고 애들한테 보여주면은 그게 이제 책상 밑에서 이렇게 돌아다니기도 한 적이 있습니다. ก็ทั้งชอบวาดรูปแล้วก็ชอบอ่านการ์ตูนด้วย จริงๆแล้วตอนเด็กก็คือทุกคนก็น่าจะเคยทำกันที่แอบอ่านการ์ตูนใต้โต๊ะเรียน แล้วก็ส่งต่อกันกับเพื่อนโต๊ะข้างๆไปทั้งห้อง ตอนเด็กก็เป็นคนแบบนั้นนะคะเป็นเด็กแบบนั้น 근데 지금 생각해보면 되게 위험한 일이었습니다. 왜냐하면 그 당시에 제가 그 왜 어릴 때 그 성에 대한 관심이 막 생겨가지고 약간 야한 그림들을 만화로 그려서 이렇게 돌렸는데 그게 되게 인기가 많았었는데 지금도 아찔하게 선생님한테 한 번도 안 걸렸습니다. ก็ทั้งอ่านการ์ตูนด้วยแล้วก็ได้ลองวาดการ์ตูนด้วย แล้วก็ในสมัยเด็กอะค่ะการ์ตูนที่เป็นแนวอีโรติกจะดังหน่อย ตัวเองก็ได้ลองวาดดูก็ต้องคอยแอบเก็บไม่ให้อาจารย์เขามาเจออะไรแบบนี้ค่ะ 근데 어쨌든 그림을 그렇게 좋아했는데 고등학교 이제 들어갈 때쯤 이제 부모님이 너가 미술을 하려면 돈이 많이 들어간다. 근데 우리는 그렇게 돈이 많지 않기 때문에 화가는 하지 말고 공부 열심히 해서 대학 가서 좋은 직장 취직해라. 이런 말을 계속 지겹게 들었습니다. แต่ว่าถึงแม้ว่าจะชอบการวาดรูปมากก็พอเข้ามัธยมศึกษาตอนปลายอะค่ะพ่อกับแม่ก็พูดตลอดเลยว่าถ้ายังจะวาดรูปต่อไปก็จะใช้เงินเยอะมากในการซื้ออุปกรณ์เนาะก็เลยได้ยินคำพูดนี้ตลอดแล้วก็ทางคุณพ่อกับคุณแม่ก็แนะนำว่าให้ไปตั้งใจเรียนในด้านอื่นดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะ 그래서 결국은 그 화가의 꿈은 그냥 포기하고 미술 시간에만 그냥 열심히 그림 그리고 그림 그리는 행위가 저한테는 제가 뭐 대단히 잘 그린 건 아니지만 뭔가 힐링이 됐던 것 같아요 그 당시에. แล้วก็เลยตัดสินใจที่จะทิ้งความฝันที่จะเป็นนักวาดรูปไป แล้วก็แค่สนุกสนานกับการวาดรูปไปในวิชาเรียนในห้องเรียนอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ได้เป็นการวาดรูปที่แบบจะต้องเป็นรูปออกมาสวยงามเพอร์เฟกต์แต่การวาดรูปเป็นเหมือนฮีลลิ่งอย่างหนึ่งทางจิตใจอะค่ะ 그리고 나서 대학 졸업하고 이제는 그 교사로 이제는 들어가게 됐는데 교사 생활을 하면서 뭐 나름 즐겁게 왜냐면 월급도 받고 안정적인 직업이기 때문에 즐겁게 살았던 것 같아요. แล้วก็ตั้งใจเรียนไปจนจบมหาลัยจนได้ไปเป็นครูในที่สุดนะคะก็ใช้ชีวิตการเป็นครูเหมือนคนปกติทั่วไปแล้วก็ได้รับเงินเดือนแล้วก็เป็นอาชีพที่มั่นคงก็ใช้ชีวิตมาแบบนั้นนะคะ 근데 원래 창작하는 걸 좋아했기 때문인지 틈만 나면 또 뭘 이제 끄적거리기 시작해 소설이었습니다. 소설을 쓰기 시작했고 그러다가 뭔가 그 7년 정도 교사 생활을 하니까 이제 더 이상 하고 싶지가 않더라고요. แต่ว่าด้วยความที่เป็นคนที่ความคิดจะแบบออกมาตลอดเวลาในช่วงระยะเวลาที่เป็นครู7 ปีก็จะเขียนนิยายอะไรไปด้วยคือไม่ได้หยุดอยู่ที่แค่การสอนแล้วก็พอเป็นครูมา7 ปีก็เริ่มรู้สึกแบบเบื่อแล้ว 그래서 사실 그 소설을 하고 싶어서 소설을 쓰고 싶은데 시간은 없고 그래서 휴직을 해야 되겠다고 생각하고 있는데 신문 광고에서 영화학교 광고를 보게 됐습니다. 근데 거기가 알아보니 등록금이 싸더라고요. 그래서 그러면은 영화학교 들어가서 쉬면서 소설을 써야 되겠다라고 생각했습니다. ก็ด้วยความที่อยากจะเขียนนิยายมากก็เลยมีความคิดที่จะหยุดพักงานชั่วคราวแล้วทีนี้ระหว่างที่อยากจะหยุดพักงานค่ะดันไปเจอโฆษณาหนึ่งเป็นคลาสเรียนของโรงเรียนสอนทำภาพยนตร์ก็เลยสนใจแล้วก็ดูว่าค่าสมัครเนี่ยไม่ได้แพงมาก
ก็เลยมีความคิดที่จะลองสมัครดูค่ะ 그리고 어쨌든 그 영화 소설을 포트폴리오로 내고 영화학교 들어갔는데 정말 제가 그때 들어갔을 때 저는 나이가 많았고 그 동기들 중에 저랑 10살 차이 나는 동기하고도 같이 이제 단편 영화를 찍기 시작했는데 전혀 그러니까 교사를 하다가 그걸 하니까 너무 신이 났던 것 같아요. พออ่าได้เจอโฆษณาแล้วก็สมัครเลย แล้วพอเข้าไปเรียนในโรงเรียนสอนภาพยนตร์เนี่ยก็ไปเจอกับเพื่อนที่มาเรียนด้วยกัน แต่ว่าเพื่อนแต่ละคนก็จะมีแต่เด็กๆ มีคนที่อายุน้อยกว่าตัวเองเป็นแบบ10 ปีเลย แต่ว่ากลับรู้สึกว่าสนุกในการแบบถ่ายทำหนังสั้นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ 그러니까 특히 그 16mm 필름으로 10분짜리 단편 영화를 처음으로 찍고 이렇게 이런 강의실에 모여가지고 그 영화를 함께 봤는데 제가 소설이나 혼자 그림 그리는 것과 달리 어떻게 보면은 이것도 도화지에 스크린에 그림을 그리는 행위나 마찬가지인데 ก็พอได้ลองมาเรียนแล้วก็ได้อยู่ในคลาสร่วมกับเพื่อนๆนะคะการถ่ายทำหนังสั้นก็ต้องทำงานร่วมกับคนอื่นเยอะๆใช่ไหมก็เลยรู้สึกสนุกไปเลย 그게 함께 집단적으로 뭔가를 만들고 그 다음에 모여서 끝나고 시사를 하고 영화를 보고 웃기도 하고 끝난 다음에 또 영화에 대한 이야기를 나누고 이런 것이 굉장히 저한테 새로운 체험이었습니다. พอได้ลองถ่ายทำหนังกับเพื่อนนะคะก็คือวันนี้มารวมตัวกันถ่ายทำหนังถ่ายเสร็จมาฉายหนังที่เราทำด้วยกันดูหนังด้วยกันดูหนังเสร็จมาพูดคุยกันเกี่ยวกับหนังเรื่องนั้นๆก็คือเป็นชีวิตที่แบบชอบมากก็เลย 거의 저한테는 이제 마약이나 마찬가지였던 것 같아요, 영화가. สำหรับคุณจินซูวอนนี่หนังนี่เป็นเหมือนกับยาเสพติดเลยอะค่ะ 결국은 사표를 냈습니다. 사표 낼 때 정말 결정이 굉장히 어려웠습니다. 왜냐하면 그때 제가 34살이었기 때문에 거기다 결혼도 한 상태고 애도 있었습니다. 그래서 내가 사표를 내면 우리 집 수입이 반으로 줄어드는데 이런 걱정을 하다가 결국은 더 늦기 전에 영화를 해야 되겠다라고 사표를 냈습니다. เนี่ยแล้วก็ตัดสินใจที่จะลาออกจากการเป็นครูเลย แต่ว่าตอนนั้นก็อายุได้ 33 ปีแล้ว อยู่ในสถานะที่สมรสแล้วแล้วก็มีครอบครัวมีลูกชายด้วย เป็นการตัดสินใจที่ยากมากแต่ว่าคิดแค่ว่าขอทำหนังสักเรื่องหนึ่งก่อนที่จะสายไปมากกว่านี้แล้วค่ะ 그래서 그 여기 레인보우 나온 것처럼 실제로 제가 사표 쓸 때 옆에 계신 분이 제가 하도 떠니까 대신 써줄까 정말 그런 말을 했습니다. ก็เหมือนในหนังเรื่อง Passerby Tree อะค่ะในฉากที่กำลังเขียนจดหมายลาออกแล้วมือสั่นจนคนข้างๆถามว่าถ้าเกิดตื่นเต้นขนาดนั้นเดี๋ยวเขียนให้แทนไหมอันนี้คือเป็นบทที่เอามาจากเรื่องจริงในชีวิตเลยค่ะ 그래서 사표 내고 그때 방학이었거든요. 근데 학교에 운동장이 아무도 없잖아요. 사표를 내고 나오는데 셀카를 찍었습니다. 셀카를 찍으면서 운동장을 배경으로 딱 그 사진에다가 제목을 돈룩백이라고 새겼던 기억이 있습니다. ก็มีความทรงจำเกี่ยวกับวันที่ไปลาออกที่โรงเรียนก็คือวันนั้นเป็นวันปิดเทอมก็ถือจดหมายลาออกไปพอยื่นเสร็จก็เข้าไปในโรงยิมของโรงเรียนที่ไม่มีคนนะคะแล้วก็ถ่ายเซลฟี่เอาไว้เก็บไว้เป็น ความทรงจำอะค่ะ 근데 그 사진은 지금 어디 있는지 모르겠습니다. แต่ตอนนี้รูปนั้นอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้แต่ยังจำได้อยู่ 그리고 나서 이제 레인보우처럼 뭔가 내가 바로 감독이 될 거라고 이제 생각했는데 여기 영화에 나오듯이 되게 사실은 그렇게 데뷔하는 게 첫 영화를 첫 장편을 만드는 게 쉽지 않았고 결국 그래서 이제 레인보우 같은 영화가 어떻게 보면 저의 완전히 똑같이 저의 이야기는 아니지만 저의 자전적인 이야기를 바탕으로 해서 만들어지게 된 겁니다. ก็มีฉากหนึ่งในเรื่องเรนโบว์หรือว่า Passerby Tree ใช่ไหมคะที่ตัวละครเนี่ยคิดฉากแรกของหนังหนักมากเลยว่าแบบจะควรจะทำออกมายังไงดี ก็เป็นสร้างมาจาก
ชีวิตจริงเลยถึงจะไม่ได้เหมือน 100% นะคะ 예, 그래서 그 어쨌든 이렇게 해서 레인보우는 제가 교사를 그만두고 나서 한 7년 정도, 5년 정도 작가 생활을 했는데 작가 생활도 되게 쉽지 않았고 그러다가 이제는 음악 영화를 준비하게 됐는데 예, ก็หลังจากที่ลาออกจากคุณครูมาแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ 5 ปีเนี่ยเป็นนักเขียนบทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้มาเตรียมการทำหนังเพลง 근데 어쨌든 투자를 받지 못하는 상황에서 이 부분은 뭐 영화 속에 나오니까 제가 생략하겠습니다. 그래서 결국은 40대 초반이었는데 가족들에게 일단 미안했고 이제는 마지막이라 생각하고 내가 직접 프로듀서를 해서 만들어야 되겠다. 그래서 그냥 제 퇴직금이 있었습니다. 예, 남편 몰래 숨겨둔 돈이 있었는데 예, 그걸로 영화를 만들었습니다. ก็จะถ่ายทำหนังก็ไปขอสปอนเซอร์จากที่ไหนก็ไม่ได้เลย แล้วก็คิดว่าถ้าไม่ใช้เงินลงทุนเองเนี่ยก็คงจะไม่ได้ถ่ายหนังแล้ว สุดท้ายก็เลยแอบเอาเงินจากการทำงานที่เป็นครูอะค่ะ เงินจากผลงานที่ลาออกมาแล้วมันจะได้เป็นค่าตอบแทนตอนที่ลาออกมาแอบสามีนำเงินตรงนั้นอะมาลงทุนโปรดิวเองเป็นโปรดิวเซอร์เองเป็นผู้กำกับเอง 그래서 그 패서바이 넘버 3 시나리오를 어쨌든 내가 직접 영화를 만들어야 되겠다라고 결심을 하고 쓰면서 생각한 거는 과연 내가 이 영화를 완성할 수 있을까? 그리고 이거는 나의 첫 번째 장편 영화이자 마지막 영화가 될 수도 있겠구나라는 두려움을 가졌었습니다. ก็พอตัดสินใจที่จะทำ Passerby 3 แล้วใช่ไหมคะ ก็เริ่มเขียนบทภาพยนตร์แต่ระหว่างที่เขียนไปเนี่ยความคิดที่ขึ้นมาในหัวเลยก็คือหนังเรื่องนี้อาจจะเป็นหนังเรื่องแรกแล้วก็หนังเรื่องสุดท้ายของตัวเองก็ได้ ก็เกิดความกลัวขึ้นมาตลอดเวลา 근데 이 영화를 시나리오를 쓰면서 그 주인공 이름을 지완이라는 이름을 붙였는데 그 지완은 사실 그 한자어인데 뜻지의 완성할 완입니다. 그래서 뜻을 이룬다라는 의미로 제가 이름을 붙여주었습니다. แล้วก็ตัวละครหลักนะคะ ตัวเอกของ Passerby 3 ก็คือชื่อว่าจีวานเนาะคำว่าจีวานเนี่ยแปลว่าผู้ที่เอาชนะตัวเองได้ คือมีความหมายที่ดีมากก็เลยเลือกที่จะใช้ชื่อนี้ค่ะ 그리고 나서 이제 막상 퇴직금이 4천만 원 정도였는데 그거 가지고 영화를 만들다 보니까 굉장히 적은 예산이었고 부족하기도 했는데 어쨌든 주변의 친구들이나 지인들이 시나리오를 보고 좋아해줘서 함께 이렇게 크랭크인을 할 수 있었습니다. ก็จำนวนเงินที่บอกว่าเอามาทำหนังเองเนี่ยประมาณ1 ล้านบาท คือเป็นจำนวนเงินที่เยอะแล้วแต่ก็ยังไม่พอในการทำหนังเรื่อง Passerby 3 นะคะ แต่ว่าคนรอบตัวคนใกล้ตัวเนี่ยเพื่อนๆก็ที่มาอ่านบทได้ลองอ่านบทดูแล้วก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวช่วยคือทุกคนก็ช่วยกัน 그때 그래서 그 스태프들이 아마도 40명도 안 되는 스태프들이었는데 20회차? 20번 나갔다고 20번 20회차 테니 슈팅 데이 그래서 촬영을 여름에 했고 했습니다. ก็สตาฟที่มีอยู่ก็ไม่ได้เยอะอะไรอะค่ะประมาณ20 คนแล้วก็ได้ถ่ายทำหนังกันในฤดูร้อนของเกาหลี 근데 어쨌든 사실 그때 영화를 매일 찍을 때는 제가 프로듀서이자 감독이다 보니까 돈이 이제 그 실제 어쨌든 현장에서 일하는 제작 프로듀서가 이제 저한테 와서 이제 감독님 오늘 돈 떨어졌어요. 그러면 제가 제 돈을 통장에서 이제 인출해서 가는 이런 상황이었습니다. ก็ด้วยความที่เป็นทั้งโปรดิวเซอร์แล้วก็เป็นทั้งผู้กำกับอะค่ะ
ระหว่างที่นั่งกำกับหนังอยู่เนี่ยทีมงานก็มากระซิบด้านหลังว่าเงินไม่พออะไรเงี้ยก็เขาก็เลยต้องไปเบิกมาด้วยเงินของตัวเองอะไรเงี้ยคือเป็นทั้งผู้กำกับทั้งโปรดิวเซอร์มันเหนื่อยมากอะค่ะ 사실은 통장에서 돈을 인출할 때 손이 벌벌벌 떨립니다. แล้วก็พอเขามาขอเงินออกไปเรื่อยๆถอนไปเรื่อยๆก็เริ่มหมด 왜냐하면 이 영화를 만들고 나서 잘 안 되면 어떡하지, 실패하면 어떡하지, 중단되면 어떡하지. 그래서 교회도 다니는 사람이었는데 매일매일 기도를 했던 것 같습니다. ก็ระหว่างที่ทำหนังไปเนี่ยคิดตลอดเลยว่าถ้าทำไปแล้วล้มเหลวจะเป็นยังไง หรือว่าต้องหยุดการถ่ายทำระหว่างทางจะทำยังไง ก็ไปที่โบสถ์แล้วก็ภาวนาอธิษฐานทุกครั้งว่าขอให้มันผ่านไปได้ด้วยดีอะค่ะ 근데 어쨌든 다행히 잘 그 스태프들과 배우들이 협조를 해줘서 다행히 잘 완성을 했고요. 그리고 나서 이제 전주국제영화제와 그 다음에 도쿄국제영화제에 출품을 했는데 거기서 뭐 수상을 하기도 했고 그때 차리다님은 제가 도쿄에서 이제 만나서 이렇게 인연이 되기도 했고 สุดท้ายก็ถ่ายทำจบไปได้ด้วยดีนะคะจนได้ไปฉายเปิดที่โตเกียว International Film Festival ด้วยค่ะ 그 이후에 어쨌든 패서바이 3가 완성된 이후 이 영화를 보신 분들이 호감을 가지신 분들이 저에게 또 기회를 줘서 이후에 이제 명왕성이나 마돈나, 유리정원, 젊은이 양띠, 오마주까지 이제는 계속 영화를 비록 저예산이지만 만들어갈 수 있었습니다. แล้วก็ด้วยหนังเรื่องนี้ค่ะ Passerby 3 ก็ทำให้ผู้คนที่ชมหนังเรื่องนี้ค่ะทำให้เกิดหนังเรื่องต่อๆมาอย่างเช่นเรื่อง Homemade ด้วย แล้วก็มีเรื่อง Pluto ด้วยมีอีกหลายเรื่องที่ทำเลยก็เกิดมาจากการที่มีคนมาดูมาชมเรื่อง Passerby เนี่ยค่ะ 우선 뭐 그 제가 자료를 간략하게 좀 가져왔는데 여러분이 뭐 영화 속에서 봤지만 패서바이 넘버 3 소개를 잠깐 하겠습니다. ก็ได้เตรียมข้อมูลมาอาจจะมีฉากที่อยู่ในหนังเดี๋ยวลองดูไปพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวจะบรรยายของแต่ละสไลด์ให้ฟังนะคะ 이 포스터는 저기 위에 보면은 카피가 영화 속에 나오듯이 내가 누구인지 아무도 몰라도 나는 어디든 갈 수 있어를 카피로 삼았습니다. อันนี้เป็นโปสเตอร์ของเรื่อง Passerby 3 นะคะ แล้วก็มีข้อความไม่ทราบว่าเห็นไหม 원래 한국 제목은 레인보우입니다. ตอนแรกชื่อเรื่องที่ตั้งไว้คือ Rainbow เป็นชื่อเรื่องที่ใช้ในภาษาเกาหลีอะค่ะ Rainbow 이 포스터는 물 웅덩이에 영화 속에도 나오지만 그런 장면을 새로 저희가 찍었습니다. 아마 여기에는 제가 출연을 한 걸로 알고 있어요. 포스터 찍을 때 물 웅덩이에 제가 섰습니다. โปสเตอร์อันนี้นะคะเห็นเงาที่อยู่ในรูปไหมคะ อันนี้เป็นเงาของผู้กำกับเองค่ะ 아마도 이 아마 제 모습일 겁니다. 제. 네. Yes. 예, 오케이. 여기 주인공이 이제 지완, 박현영. 그다음에 모두 이 13년 전 영화입니다. 그래서 이미 이제 성인이 됐고. อันนี้เป็นรูปที่หามาได้นะคะหนังมัน 13 ปีที่แล้วแล้วก็เป็นนักแสดงในปัจจุบันหน้าตาประมาณนี้ไม่ใช่เป็นรูปเมื่อตอนนั้นของนักแสดงแต่ละคน 예. 그리고 이거는 뭐 됐어요. 제가 그리고 영화 속에서 되게 이미지 메이킹에 대해서 레인보우는 이제 두 가지를 좀 집중을 했고요. 그게 뭐냐면은 이제 개미가 등장하는데
이 사실 한국에서는 개미가 되게 일을 열심히 하는 곤충으로 알려져 있습니다. แล้วก็สัญลักษณ์ในหนังนะคะที่จะเห็นหลักๆเลยก็จะเป็น trauma ของตัวจีวานเองก็คือเวลาเขาเกิดความแบบรู้สึกอะไรขึ้นมาเขาจะเห็นมดนะคะจริงๆแล้วมดก็มีความหมายน่าจะเหมือนกันทั่วโลกคือเป็นความหมายถึงการทำงานหนักค่ะ 근데 그 이 개미가 뭔가 그 지완의 트라우마, 지완의 공포처럼 이제 그 등장하는 환타지 장면을 이렇게 넣었습니다. 제가 워낙 환타지를 한동안 좋아했기 때문에 자연스럽게 이런 장면들을 구상하게 됐습니다. แล้วก็ด้วยความที่ส่วนตัวก็ชอบแฟนตาซีความแฟนตาซีด้วยนิดนึงก็เลยดึงเอามาในฉากที่มีมดขึ้นมาที่เป็น trauma สำหรับของจีวานนะคะ 저희가 저예산이었기 때문에 개미를 컴퓨터 그래픽으로 CG로 할 수 없어서 실제 저희 현장에 개미가 항상 있었습니다. แล้วก็มีบางฉากที่ไม่ได้ใช้มดที่เป็น CG อะค่ะในการถ่ายทำก็คือใช้มดจริงๆ แล้วก็ในที่เข้าฉากกันก็มีมดเต็มไปหมดเลย 그래서 연출부 한 명은 개미 담당이었습니다. แล้วก็เพราะฉะนั้นนักแสดงที่เข้าร่วมแสดงด้วยก็มีมดด้วยค่ะ 그리고 이제는 그 반대로 뭔가 그 지완이 해방감을 느끼는 장면으로 이제 레인보우를 썼는데 이게 처음에 이제는 그 이 부분은 물 웅덩이에 비춰진 운동장에 이게 우리가 무지개는 되게 뭔가 하늘에 있고 아름답게 떠 있지만 แล้วก็สัญลักษณ์ที่เกี่ยวกับสีแล้วก็ภาพสะท้อนในน้ำอะค่ะก็เหมือนกับคนเราที่แบบใช้ในชีวิตประจำวันเราก็จะพบเจอกับเรื่องราวต่างๆอะไรแบบนี้อยู่ตลอดเวลา 오히려 그렇지 않은 사소한 것들에 떠 있는 레인보우가 저한테 중요했습니다. 그래서 그런 식으로 이미지화 시켰습니다. แล้วก็สิ่งเล็กๆน้อยๆแบบนี้ค่ะสำหรับผู้กำกับแล้วเป็นเรนโบว์สำหรับเขาเลยค่ะ 그래서 옆에 장면처럼 이제 그냥 일상에서 접할 수 있는 이제 무지개, 판타지 이런 부분들을 넣었습니다. เหมือนกับฉากในนั้นที่มีหนังสือแล้วก็แก้วอะไรเงี้ยทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นเรนโบว์สำหรับชีวิตคนเราได้หมดเลยค่ะ 근데 재밌는 거는 촬영을 할 때 여러분 엔딩에 보면은 그 지완과 아들이 무지개를 보는 장면 있잖아요. 근데 그거는 우연히 정말 저희가 그 장면을 찍을 때 하늘에 무지개가 떴습니다. แล้วก็ที่น่าตกใจอย่างหนึ่งก็คือจะมีฉากที่มีสายรุ้งอยู่ในหนังใช่ไหมคะซึ่งณวันที่ถ่ายทำจริงๆวันนั้นมันมีสายรุ้งขึ้นมาจริงๆด้วยค่ะ 그래서 그때 다들 쉬고 있었는데 촬영 감독님이랑 배우가 다행히 집에 안 갔어요. 그래서 불러서 그 장면을 찍었습니다. แล้วก็พอเห็นว่ามันมีสายรุ้งขึ้นมาทุกคนตอนนั้นพักอยู่ก็คือเรียกทุกคนมารวมตัวกันแล้วก็ถ่ายนะตอนนั้นเลยค่ะ 그래서 영화를 하다 보면 이런 우연히 만나는 이런 그 상황들이 발생하기도 하더라고요. ระหว่างที่ถ่ายทำก็มีเรื่องที่เป็นเรื่องบังเอิญเยอะมากค่ะ 이 정도로 레인보우 이야기를 하고 그리고 이제 오마주 쪽으로 넘어가겠습니다. ส่วนในเรื่องของ Passerby Tree ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปต่อในเรื่อง Home Mesh นะคะ 저희 지루하시면 나가셔도 됩니다. ถ้ารู้สึกเหนื่อยแบบหรือว่ายังไงก็ออกไปพักได้นะคะ 문 잠겨 있습니다. 바깥에서. 바깥에 잠을 수 있습니다. หรือว่านอนหลับไปเลยก็ได้ 그 다음에 그 오마주 같은 경우는 오마주는 제가 그 2022년에 처음으로 이제는 개봉을 했는데 사실은 2019년에 시나리오를 썼습니다. ก็หนังเรื่อง Home Mesh นะคะก็ฉายครั้งแรกในปีถ่ายทำในปี 2020 แต่ว่าได้เริ่มเขียนบทเนี่ยตอนปี 2019 ค่ะ 레인보우 그 패서바이 넘버 3를 만든 지 10년 만에 이 시나리오를 쓰게 됐는데
제가 만든 오마주는 저의 6번째 영화인데 지완이란 주인공을 똑같이 썼습니다. ก็หนังหลังจากที่หนังพัสบายทรีผ่านไปเป็น10 ปีแล้วใช่ไหมคะกลับมาทำหนังเรื่องใหม่ ก็ยังใช้ชื่อจีวานเป็นชื่อตัวละครหลักอยู่เหมือนเดิม 이 영화를 만들게 된 계기는 제가 그 패서바이 넘버 3 이후 10년 동안 계속 거의 쉬지 않고 영화와 다큐멘터리를 찍어왔는데 뭔가 10년이 지나니까 심적으로 마음이 좀 약간 피곤하고 몸도 피곤하고 지쳐있는 상태였습니다. ก็หลังจากที่จบเรื่องพัสบายทรีไปใช่ไหมคะเป็นในระยะเวลา10 ปีเนี่ยก็ถ่ายทำสารคดีหนังถ่ายทำนู่นนั่นนี่หลายอย่าง แล้วก็รู้สึกว่าเหนื่อยล้ามากกับการทำหนัง 특히 그 주변에서는 그 당시에 왜 너는 상업 영화를 안 찍냐. 그리고 사실 저처럼 인디펜던트 영화로 출발했지만 상업적으로 굉장히 성공한 그 동료 감독들도 있고 이런 상태에서 저는 계속 저예산을 찍다 보니까 이제 뭔가 그 피로감 같은 게 왔었던 것 같습니다. แล้วก็คำพูดที่ได้ยินเยอะมากเลยก็คือว่าทำไมไม่ลองไปทำหนังแมสดูบ้าง เพราะว่าผู้กำกับที่เป็นเพื่อนกันรอบตัวเนี่ยต่อให้เริ่มจากหนังอินดี้เหมือนกันใช่ไหมคะแต่สุดท้ายก็ประสบความสำเร็จด้วยหนังแมสคอมเมอร์เชียลฟิล์มกันเยอะมากทำไมถึงไม่ลองไปทำดูบ้าง คือการได้ยินคำพูดแบบนี้บ่อยๆ ก็ทำให้ความเหนื่อยล้าในการทำงานมันเกิดขึ้นนะคะ 그때 특히 제가 그 젊은이 양지라는 그 콜센터 실습생 자살 사건을 소재로 한 영화를 만들고 편집을 하던 중이었는데 그때 이제는 그 패서바이 넘버 3의 연장선 같은 영화를 후속 영화 같은 것을 지완이란 주인공으로 찍고 싶은 마음이 들었습니다. แล้วก็ด้วยหลังจากที่ถ่ายทำพัสบายทรีไปใช่ไหมคะก็รู้สึกว่าอยากทำหนังที่มันมีเนื้อหาต่อเนื่อง หรือว่าเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกันกับเรื่องเดิม ก็เลยเกิดมาเป็นเรื่อง Home Mage ขึ้นมาค่ะ 어떻게 보면은 제가 그 영화 한 지 10년 되니까 뭔가 그 공포감 같은 게 있었습니다. 그래서 앞으로 내가 계속 영화를 찍을 수 있을까? 저예산을 찍다 보니까 이제는 아무래도 그 상업 영화에 비해서 막 홍보도 많이 되는 것도 아니고 관객이 많은 것도 아니고 해서 좀 약간 두려움이 앞선 상태였습니다. จริงๆแล้วก็เกิดความกลัวอยู่ตลอดเวลาว่าเราจะถ่ายทำหนังประเภทนี้ไปได้อีกนานสักแค่ไหน แล้วก็คนดูก็ไม่ได้เยอะอะไรแบบเนี้ยเมื่อไหร่เราจะลองถ่ายทำคอมเมอร์เชียลฟิล์มดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเกิดความคิดความกลัวแบบเนี้ยอยู่ตลอดเวลาค่ะ 그때 제가 문득 어떤 생각이냐면 제가 2011년에 그 여자만세라는 MBC 방송 다큐를 만든 적이 있는데 그 다큐멘터리가 떠올랐습니다. 그래서 그 다큐멘터리 여기까지 죄송합니다. แล้วก็ในตอนปี 2012 ได้ถ่ายทำสารคดียอจามันเซก็คือเป็นสารคดีเกี่ยวกับการทำหนังของผู้หญิงเป็นผู้กำกับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยมีนึกถึงหนังเรื่องนี้ขึ้นมาตอนที่ทำโฮมเมด 저 이런 거 좀 잘 만지거든요. 녹화되고 있어요? 네, 저기. 깜빡깜빡 본다. อันนี้เป็นเทรลเลอร์ 제가 이렇게 마트에서 일을 지금 거의 이제 1년이 다 돼 가는데 걔가 지금 고등학교 3학년인데 자기가 뭘 해야 될지를 모르는 그 정체성이 없다는 치워라 얼굴. 가슴밖에 안 나온다. 내가 나오고 싫나? 왜 언니야만 찍는데? 선생님 돌아오신 시간이다. 선생님이 누구예요?
걔 아버지 말이죠. 54년 12월 한 18일인가 중앙청 영화과정 들어가는데 16일이라서 안 된다. 여자한테는 재수가 없어 안 된다. 그 부대접하고 녹음한 기억이 지금 생각이 괘씸하기도 하고 그랬던 1936년 여름 경기고녀에 다니던 소녀는 시험 전날 영화 대지를 보러 왔다가 일본인 수학 선생에게 들켜 다음날 낙제 점수를 받는다. 이 소녀는 두 번째 여성 감독 홍은원이다. 예, 잠깐 이제 이 트레일러 보여드렸는데 이 여자 만세라는 게 그 카메라를 든 여성들인데 여기 나오는 첫 번째는 드러머가 있습니다. 이 친구는 레인보우에 출연한 제가 실제 취재한 인디밴드의 드러머입니다. 여성 드러머. ก็ผู้หญิงที่ปรากฏตัวในสารคดียอจามันเซเนี่ยค่ะ The Woman with a Camp ครับคนแรกก็มีมือกลองที่ปรากฏตัวในพาสวาทีด้วยที่เป็นผู้หญิงเนี่ย 그 친구의 셀프 카메라가 나오고요. ก็ใช้กล้องที่เป็นเซลฟ์คาเมราถ่ายอะค่ะ 두 번째 그 여자분 그 어머니인데 그 부산에서 사시는 분인데 레인보우 패스바이 넘버 3를 보러 온 관객이었는데 자기가 딸에 관한 다큐를 찍고 싶다고 해서 제가 제 캠코더를 빌려줬습니다. 근데 정말 완성을 해서 저한테 보여줬고 그 장면이 들어가 있습니다. แล้วก็มีฉากที่มีคุณผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ที่ปูซานได้มาดูหนังเรื่องพาสวาทีแล้วก็บอกว่าขอเอาวิดีโอที่เขาถ่ายลูกสาวตัวเองเนี่ยมาให้ได้ไหมแล้วก็ทางพุ่มกับก็เอามารวมเป็นสารคดีเรื่องนี้ค่ะ 그리고 세 번째 카메라를 든 여성은 그 과거에 그 1950년도에 활동했던 한국의 첫 번째 여성 감독 박남옥 감독이고 두 번째 여성 감독인 이 오마주에 등장하는 홍은원 감독을 소재로 제가 다큐를 만들었습니다. 세 번째 본 그 부분이 박남옥 감독과 홍은원 감독에 대한 에피소드입니다. ต่อไปผู้หญิงที่คู่กับกล้องคนสุดท้ายก็คือผู้กำกับหญิงในปี 1960 ชาวเกาหลีอะค่ะที่ปรากฏตัวอยู่ในหนังเรื่อง Homemade ด้วยค่ะมีสองคนนะคะชื่อพักนามูกับฮงอึนบอน 여기 보시면은 그 박남옥 감독의 인터뷰가 나오는데 자기가 영화를 만들고 편집을 하러 가는데 여자라서 재수가 없다고 아침부터 왔다고 이제는 그 못 오게 하고 뭐 이런 수모를 겪었다고 합니다. ก็ในบทสัมภาษณ์ผู้กำกับพักนามูนะคะเขาก็เล่าถึงว่าตอนที่เขาถ่ายหนังเนี่ยพอถ่ายหนังเสร็จแล้วก็ไปตัดต่อพอไปหาสตาฟอะไรที่ตัดต่ออย่างเงี้ยค่ะก็ได้ยินคำพูดที่ไม่ดีมาว่าแบบเป็นผู้หญิงมาทำหนังทำไมอะไรแบบเนี้ย 제가 당시 그래서 이 다큐를 만들었을 때 이미 이 오마주에 대한 아이디어를 그 메모를 해놓은 게 있었고 그거를 찾아서 봤습니다. ก็จริงๆแล้วตอนที่ถ่ายทำสารคดีเรื่องนี้ในปี 2011อะค่ะก็ได้เขียนไอเดียเอาไว้นิดนึงแล้วแหละเกี่ยวกับหนังเรื่อง Homemade ก็เลยไปดูบันทึกอันนั้นเอาไว้ที่เคยบันทึกไว้ว่าตอนนั้นเรามีไอเดียแบบนี้นะ 그래서 결국 자연스럽게 제가 영화 감독으로 10년을 살면서 느꼈던 앞으로 영화를 할 수 있을까 하는 그 두려움 속에서 저분들을 떠올리게 됐습니다. 저 1950년도, 60년대 활동에 저 두 여성 감독은 얼마나 용감한 사람이었나 이런 것들을 생각하면서 자연스럽게 오마주 시나리오를 쓰게 됐습니다. ก็สุดท้ายก็ทิ้งความกลัวที่ว่าตัวเองจะทำหนังไปได้ดีไหมจะทำหนังไปได้อีกถึงเมื่อไหร่โดยการที่คิดว่าหนังเรื่องนี้ Homemade เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำเพื่อผู้หญิงที่อยู่ในสารคดีของเราแล้วก็คิดเสมอว่าตอนนี้เรายังเหนื่อยขนาดนี้แต่ในปี 1960 เนี่ยผู้กำกับพักนามูกับผู้กำกับฮงอึนวอนเขาจะมีความยากลำบากขนาดไหนค่ะ
여기 제가 다큐를 찍을 때 여기 계신 그 에디터 김옥래 기사님, 편집 기사님은 실제 인물인데 한국 영화 100편을 편집하신 분인데 이분이 저에게 많은 용기를 주셨습니다. 다큐멘터리를 만들 때. แล้วก็ตอนที่ถ่ายทำสารคดีก็ได้ไปสัมภาษณ์กับเอ่อคุณคิมอกเดย์ตัวจริงมาด้วยก็การที่ไปสัมภาษณ์เขาก็คือต้องใช้ความกล้ารวบรวมความกล้าอย่างมาก ก็คือท่านเขาเป็นนักตัดต่อหนังเกาหลีในยุคสมัยนั้นจริงๆอะ 이분이 그 다큐 촬영을 마치고 서울로 부산에 사시는데 돌아갈 때 제 손을 잡으면서 제가 그때 레인보우만 만든 상태, 패스바이 넘버 3 한 작품만 만든 상태였는데 계속 영화를 찍으면 좋겠다 이런 말씀을 하시면서 돈 많은 제작자를 만나라 이런 말씀을 하셨습니다. เพราะได้ตอนนั้นถ่ายหนังไปแค่เรื่องเดียวนะคะเรื่อง Passerby 3 แล้วก็ไปที่ปูซานนะคะไปตรงที่คุณคิมโอกเลอยู่ แล้วก็เล่าให้เขาฟังว่าตอนเนี้ยทำหนังทำแบบนี้แบบนั้นอยู่แล้วหลังจากที่ได้คุยกัน คุณคิมโอกเลก็ได้จับมือผู้กำกับชินแล้วก็พูดว่าก็ขอให้ทำหนังออกมาเยอะๆแล้วก็ไปหาโปรดิวเซอร์ที่เงินเยอะๆ หน่อยก็ได้อะไรแบบเนี้ยค่ะ 물론 제가 영화 속에서는 아름답게 자넨 끝까지 살아남아 이런 대사로 바꿨습니다. แล้วก็ด้วยความเคารพอย่างสูงก็เลยสร้างตัวละครนักตัดต่อในเรื่อง Homage ออกมาให้สวยงามจนถึงที่สุดเลยค่ะ 이분이 왜 이런 말씀을 하셨냐면 실제 홍 감독님과 홍문원 감독님과 친하셨는데 너무 옆에서 힘들게 영화 찍는 걸 많이 봤고 첫 번째 홍문원 감독님의 잠시만요. 실제 인물입니다. อันนี้เป็นโปสเตอร์หนังจริงๆ ในเรื่องผู้พิพากษาหญิงของเกาหลีนะคะ 이렇게 선글라스를 끼고 멋쟁이셨습니다. แล้วก็ตอนที่ถ่ายหนังผู้กำกับก็ใส่แว่นตากันแดดแบบนี้อยู่ตลอด 첫 번째 영화가 여판사인데 이 작품이 20만 명이 들 정도로 대박을 쳤습니다. 그 당시에. ตอนที่ฉายนักผู้พิพากษาหญิงอะค่ะครั้งแรกมีผู้เข้าชมถึง 200,000 คนเลยนะคะ 근데 두 번째, 세 번째 작품을 계속 힘들게 찍었고 두 번째 작품을 찍었을 때는 세트장이 그 태풍에 날아가서 굉장히 고생을 했다고 합니다. ก็หลังจากที่ช่วยเรื่องจังเนี่ยหลังจากเรื่องนี้ผ่านไปอย่างสวยงามใช่ไหมคะแต่ว่าการถ่ายทำเรื่องที่ 2ก็ไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จเท่าไหร่ในเซตหน้าฉากอะค่ะสถานที่ถ่ายทำที่เป็นบ้านอะก็โดนพายุเข้าแล้วก็ปลิวหายไปเลยก็คือผ่านความยากลำบากมามาก 그리고 굉장히 고생을 해서 이런 거좀 잘. 영화 속에서처럼 장편 영화 3편 이후에 더 이상 영화를 찍지 못하고 저 오른쪽에 있는 게 홍은원 감독님이 실제로 작업한 각본들입니다. 그래서 작가로 생활을 했습니다. 그 이후엔. แล้วก็เป็นเหมือนกับเรื่องราวในหนังเลยว่าหลังจากนั้นในหนังเรื่องต่อๆไปก็ไม่ประสบผลสำเร็จสักเท่าไหร่ค่ะส่วนรูปที่เป็นสมุดบันทึกอันนี้ก็เป็นผลงานเป็นสมุดที่ใช้งานจริงๆตอนที่ผู้กำกับฮงได้ใช้ในชีวิตจริงอะค่ะ 그리고 이 취재 과정에서 이제 영화 속에 등장하는 삼바가라스 이야기를 들을 수 있었는데 이 기사님 말씀으로는 홍 감독님과 그 박남욱 감독이 세 분이 친해서 한때 그 셋이서 명동 가서 맥주 마시면서 놀고 자주 만났다고 합니다. แล้วก็ที่นำเสนอไปอีกเรื่องหนึ่งก็คือ3ทหารเสือในวงการหนังผู้กำกับผู้หญิงนะคะก็มีคุณคิมที่เป็นคนตัดต่อแล้วก็มีผู้กำกับพักนามูกับผู้กำกับฮงค่ะ 그래서 그 일본 말로 삼바가라스라고 자기들을 불렀다고 해요. 사람들이 삼총사기 때문에
แล้วก็เขาสามท่านนี้ก็ตั้งแก๊งขึ้นมาเรียกตัวเองว่าสามทหารเสือไปเจอกันมิทติ้งกันเล่นกันอยู่ที่เมียงดงค่ะ 근데 이분들의 사진이 남아있는 게 없었습니다. 제가 취재를 할 때. 근데 다행히 50대 때 이분들이 만나서 찍은 게 아래 사진인데 3명이 같이 찍은 건 없습니다. แล้วก็รูปด้านล่างอะค่ะเป็นรูปจริงๆ ส่วนรูปที่เขาอยู่ด้วยกัน3คนแล้วถ่ายอะค่ะไม่มีอยู่จริงก็เลยได้ทำขึ้นมา รูปที่เป็นรูปที่ปรากฏในหนังนะคะ 근데 저는 이 취재를 할 때 삼바가라스라는 말이 너무 재미있어서 이걸 꼭 영화에 넣어야 되겠다라고 생각을 했고 영화 속에서 저희 오마주 스틸로 오마주에 나오는 사진 장면은 저희가 대역 배우를 써서 이제 만든 겁니다. พอได้ฟังเรื่องราวของทั้งสามท่านแล้วก็รู้สึกว่าน่าสนใจแล้วก็สนุกมาก ก็เลยเอามาเป็นสตอรี่เล็กๆในที่เล่าอยู่ในเรื่อง Homemade ค่ะ 그리고 영화 속에 나오는 그 필름을 가지고 모자 테두리에서 발견되는 거는 영화를 보신 분들이 처음엔 이거 거짓말 아니에요 라고 이제 묻는 분들이 있는데 실제로 제가 다큐 취재 과정에서 이제 알게 된 겁니다. 저 아래 그림처럼 밀짚 모자에 그 남은 상영이 끝나고 남은 필름을 팔았습니다. 극장에서. 그래서 그걸로 저렇게 테두리를 둘렀다고 합니다. แล้วก็ฉากที่ทุกคนเห็นในหนังอาจจะคิดว่าอันนี้มันจริงหรือเปล่าหรือว่าไม่จริงที่ว่าเอาฟิล์มเก่ามาทำเป็นที่คาดหมวกค่ะ อันนี้ถ้าในตามรูปนะคะ อันนี้เป็นรูปจริงๆเลย คือที่ในประเทศเกาหลีก็มีการขายฟิล์มเก่าที่ฉายไปแล้วที่ไม่ได้ใช้แล้ว เพื่อที่จะเอามาทำหมวกแบบนี้จริงๆค่ะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง 태국에서는 그런 일 없었나요? ไม่รู้ว่าที่ไทยมีไหมน่าไม่รู้เนาะ 어쨌든 이런 과정을 통해서 그 저는 실제로는 다큐멘터리 작업을 했지만 그때 다큐멘터리가 15분밖에 안 들어갑니다. 이 과거 여성 감독에 대한 이야기가 그래서 너무 아까워서 이 오마주 작업을 하면서 스토리를 쓰게 됐습니다. ก็สารคดีที่ถ่ายทำไปอะค่ะก็มันระยะเวลาไม่ได้นานมากประมาณ 15-16 นาที ก็เลยอยากจะขยายเล่าเรื่องราวให้มากกว่านั้น จึงทำมาเป็นเรื่อง Homemade ใช่ไหมคะ 그래서 실제 저는 다큐멘터리 작업을 했지만 오마주 시나리오 쓰면서는 그 옆판새 잃어버린 필름을 찾아 떠나는 지완의 이야기로 스토리를 재구성해서 시나리오를 쓰게 됐습니다. ก็ในเรื่องราวของ Homemade ก็เป็นเรื่องราวที่จีวานไปตามหาฟิล์มส่วนที่หายไป 그래서 뭐 오마주 얘기로 잠깐 들어가면 이제 그 여러분이 잘 아시는 이정은 배우가 주연을 맡아 기생충의 이정은 배우입니다. ก็นักแสดงนำของ Homemade นะคะก็คุณลีจองอึนก็เขาก็แสดงในเรื่อง Parasite ด้วยของผู้กำกับพงจุนโฮค่ะ 제가 이 오마주 시나리오를 쓰고 나서는 팬데믹이 시작됐습니다. 그래서 거의 투자를 받을 수 없었고 그래서 아주 저예산으로 영화를 찍게 됐는데 정은 씨가 흔쾌히 굉장히 바쁜 스케줄을 빼서 출연을 결정해 줬습니다. ก็ระหว่างที่เตรียมการที่จะถ่ายทำนะคะแล้วหานักแสดงเนี่ยก็ได้ไปคุยกับคุณลีจองอึนได้ไปเล่าเรื่องราวอะไรให้ฟังแล้วก็เขาก็ตารางงานก็ยุ่งมากแต่ก็มาแสดงให้ด้วยความยินดีค่ะ 그리고 뭐 사랑의 불시착으로 유명한 탕준상 그 다음에 홍상수 감독이 영화에 많이 출연한 권혜요 배우님 그 다음에 편집기사로 출연하신 이주실 배우님 등 많은 분들이 팬데믹 속에서 어쨌든 짧은 시간 안에 영화를 함께 작업했습니다. แล้วก็มีคุณทังจุนซังที่เล่นเป็นโบลัมคนนี้ก็เล่นซีรีส์หลายๆเรื่องมี Crash and Landing on You ด้วยที่เล่นเป็นทหารแล้วก็ทุกท่านก็ต่างเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงกันทั้งนั้นเลยค่ะ 이런 거 좀 잘. 우선
이 영화에서는 레인보우 같은 경우는 개미와 이제 그 무지개를 이미지로 만드는 작업들이 중요했습니다. ก็ในพาสเซอร์บายทรีจะมีสัญลักษณ์เป็นมดเนาะกับสายลุงค่ะส่วนโฮมเมดก็ 오마주에서 제가 중요하게 여긴 거는 이제 지완의 여기도 약간의 환타지가 들어가는데 결국 지완의 어떤 심리적인 불안과 공포 이런 부분들을 그림자 유령으로 표현하고 싶었습니다. ก็สัญลักษณ์ในโฮมเมดนะคะก็เป็นความกลัวในภายในจิตใจความรู้สึกไม่สบายใจของจีวานเองอะค่ะก็เป็นเหมือนเงาที่เหมือนเป็นวิญญาณออกแนวแฟนตาซีแล้วก็น่ากลัวนิด 그래서 사실은 그 처음에 등장한 그림자가 자기 안에서 나온 그림자가 아니고 옆집 여자는 사라지고 그 다음에 죽은 여자가 주차장에서 나타나고 결국은 나중에 그 그림자의 정체가 그 홍 감독의 어떤 유령처럼 이제 등장하는 방식으로 스토리를 구성했습니다. ก็เงาครั้งแรกที่เจอค่ะก็เป็นจินตนาการความกลัวของจีวานเองที่คิดว่าอาจจะเป็นผู้หญิงที่อยู่บ้านข้างๆกันที่ไม่ได้เจอเขานานแล้วก็คือแบบปรากฏเงานี้ขึ้นมาค่ะ 그리고 그 다음에 저 그림자를 뭔가 적극적으로 끌어들이기 시작하다가 이제 현장에서 이제 촬영을 하는데 저 오른쪽에 있는 장면은 여러분이 영화에서 보셨듯이 편집기사 집에서 이불 호청 뒤에 이제 두 여인이 서 있는 장면인데 이거는 촬영 전날 아이디어를 떠올렸습니다. 예, 그래서 이불 호청 그 현장에 가서 촬영지에 가서 구상한 겁니다. แล้วก็พอมีไอเดียว่าเราอยากจะเล่นกับความกลัวในใจของจีวานด้วยเงาใช่ไหมคะไอเดียที่จะใช้กับเงาของผู้กำกับหญิงเนี่ยก็เลยเกิดขึ้นมาก่อนวันที่จะถ่ายทำแค่วันเดียวค่ะ 그리고 이 오마주에서 또 중요하게 여긴 게 이제 저는 그림자 그리고 빛이었습니다. 빛과 그림자가 저한테 이미지화 시키는 게 굉장히 중요한 작업이었습니다. แล้วก็สัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งในเรื่องก็คือเรื่องของแสงค่ะ 그래서 그 극장이 여러분이 보신 그 극장은 한국의 60년도에 지어진 극장입니다. 오래된 극장입니다. ก็โรงละครที่ทุกท่านเห็นโรงหนังเก่าที่ทุกท่านเห็นในเรื่องก็เป็นโรงหนังในยุคสมัย 60 ของเกาหลีอะค่ะหน้าตาประมาณนี้ 그 문 닫은 상태였는데 거기에 이제는 그 극장을 지키려는 시민들이 있었고 그분들이 제가 갔을 때 극장 문을 열어줬습니다. 그래서 들어가서 좀 깜짝 놀랐습니다. 오래된 형태의 극장이 보존되어 있어서 แล้วก็จริงๆสถานที่นี้ก็คือมีอยู่จริงเลย แล้วก็ตอนที่เข้าไปสำรวจเนี่ยตอนที่เข้าไปดูในนั้นมีคนอยู่จริงๆแล้วไปเคาะประตูแล้วเขามาเปิดให้ก็ตอนนั้นก็ตกใจเหมือนกันที่มันยังมีคนอยู่ 근데 실제로 저렇게 구멍이 있는 건 아닙니다. แต่ว่าดูวันนั้นไม่ได้มีอยู่จริงๆนะคะไปถามสร้างขึ้นมา 예, 저희가 뚫은 건 아니고요. 저 뚫으면 무너집니다. แต่ว่าสร้างขึ้นมาคือเป็นฉากอีกต่างหากนะคะไม่ได้ไปเจาะของจริงของเขา 예, 이렇게 사다리 차로 올라가서 조명팀이 저렇게 조명을 설치하고 그 다음에 이제 컴퓨터 그래픽으로 가렸습니다. ก็เซตฉากขึ้นมาแล้วก็ใช้บันไดลิงที่สูงๆขึ้นไปแล้วก็ทำให้ดูมันเหมือนเป็นให้มันเป็นเหมือนรูที่อยู่ในโรงภาพยนตร์ที่เพดานมันสูงๆจริงๆอะค่ะ 그리고 이제 오른쪽 같은 경우는 미술팀에서 구조물을 만들고 그 컴퓨터 그래픽으로 실제 천장 뒤에 하늘을 심어서 이제 만든 겁니다. แล้วก็มีส่วนที่ใช้ CG คอมพิวเตอร์ CG ด้วยในฉากนี้อะค่ะ 어쨌든 근데 제가 가장 사랑하는 장면은 이 엔딩 장면입니다. 실제 그 오래된 아카데미 극장이라고 있는데 그 극장에 들어갔을 때 너무 반한 장면이 영화 속에 나오는 엔딩 장면입니다.
แล้วก็ฉากที่ผู้กำกับชอบที่สุดในเรื่องก็เป็นฉากตอนจบที่เป็นฉากในโรงหนังนะคะอันนั้นก็เป็นสถานที่จริงๆชื่อจริงๆของเขาก็คือโรงหนัง Academy ค่ะ Academy ค่ะขอโทษค่ะ 그 장면은 제가 문을 열고 들어갔을 때 밖에 도로가 있는데 거기 자동차가 지나가는 그 햇빛에 반사된 그림자가 정말 스크린에 어른거렸습니다. ตอนที่เปิดเข้าไปใช่ไหมคะด้วยความที่ข้างในมันไม่มีไฟฟ้าเนาะแล้วมันก็จะมีแสงและเงาที่สะท้อนมาจากถนนด้านนอกรถแล้วก็ผู้คนเนี่ยมันสะท้อนไปที่จอของโรงหนังเลยก็เลยรู้สึกว่าเป็นฉากที่ประทับใจมากค่ะ 저는 그 장면이 저한테 가장 영화 같은 장면이었습니다. จริงๆแล้วฉากนั้นที่ได้ไปเห็นด้วยตาคือเหมือนเป็นฉากนั้นเป็นหนังในชีวิตจริงของเขาเลยค่ะของผู้กำกับชิน 그래서 시나리오를 엔딩 장면으로 새로 넣었고 그 다음에 그 장면은 컴퓨터 그래픽 없이 실제 저희 스태프들이 그림자를 만들어서 찍었습니다. แล้วก็กลับมาแก้บทเลยว่าจะเอาอันเนี้ยเป็นฉากจบแล้วก็ให้คนในทีมช่วยกันถ่ายทำขึ้นมาให้มันได้ฉากนี้ขึ้นมาค่ะ 근데 안타깝게도 그 극장이 최근에 시장이 바뀌면서 철거를 결정했습니다. 철거. ตอนนี้ 무너뜨리는. ก็โรงหนังอันนั้นปัจจุบันนี้เขาก็ได้พังไปแล้วท่านใช่ทุบไปแล้ว 그래서 안타깝고 제가 어제 그 스칼라라는 그 다큐멘터리를 차리다님이 추천해 주셔서 봤는데 그 극장도 무너진 극장의 철거 과정을 다룬 건데 되게 보면서 뭉클했습니다. ก็มีเมื่อวานอ๋อที่คุณธนิดาค่ะอ๋อเมื่อวานนี้ได้ดูแล้วก็นึกถึงเรื่องนั้นก็เลยรู้สึกซึมไปเลยค่ะ 이제 어쨌든 이렇게 이 정도로 제 이야기는 마무리해야 될 것 같고요. 우선 제가 아까 지완이라는 주인공으로 두 편의 영화를 만들었는데 ก็จนถึงตอนนี้นะคะเรื่องราวของตัวผู้กำกับเองแล้วก็เรื่องราวของหนังคิดว่าน่าจะจบประมาณที่ตรงนี้ค่ะในส่วนของตัวละครที่ชื่อว่าจีวานค่ะนะคะเนี่ย 며칠 전에 제가 어떤 책에서 한 사람의 이름을 지어주는 거는 그 사람에게 집을 만들어주는 거라는 글을 보았습니다. แล้วก็เมื่อไม่กี่วันก่อนได้ไปอ่านเจอประโยคนึงในหนังสือบอกไว้ว่าการที่เราตั้งชื่อให้ใครหรือตั้งชื่อให้อะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นเหมือนกับการที่เราสร้างบ้านให้เขาเนี่ย 저는 사실 의도한 건 아니지만 제가 지완이라는 이름을 저에게서 시작된 저와는 다른 캐릭터로 이름을 지어준 순간 저한테 새로운 집이 생긴 것 같다는 생각을 했습니다. อันนี้ก็อาจจะฟังดูเกินจริงนะคะแต่ว่าคำว่าจีวานแล้วก็ตัวละครจีวานสำหรับผู้กำกับเองเนี่ยเป็นเหมือนบ้านอีกหลังหนึ่งเลยค่ะ 그 집이 어쨌든 현재는 패서바이 넘버 3와 오마주 두 개의 집이고 사실은 제가 그 집을 짓는 동안 뭔가 저를 다시 바라보게 되고 뭔가 힐링이 되는 이런 체험을 했던 것 같습니다. ก็คือบ้านที่ชื่อว่า Passerby Tree กับ Home Mage ค่ะระหว่างที่อยู่ในบ้านหลังนี้ก็ให้ทั้งความสุขแล้วก็เป็นทั้งที่ฮีลจิตใจด้วยค่ะ 그래서 제가 가장 심리적으로 힘들 때 이 만들었던 영화가 이 두 개의 영화이기 때문에 저한테 굉장히 값진 보석 같은 작품인 것 같습니다. ทุกครั้งที่รู้สึกเหนื่อยก็จะนึกถึงหนังสองเรื่องนี้เพราะว่าเป็นเหมือนกับสมบัติอันล้ำค่าสำหรับผู้กำกับค่ะ 그래서 이 두 영화를 추천해 주셔서 감사하고 또 이제 요즘 3부작이 유행인데 저는 또 이제 지완이란 이름으로 3부작까지만 그래서 세 번째 집을 한 번 더 나중에 죽기 전에 만들 생각입니다. ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาชมหนังทั้งสองเรื่องนี้ที่เป็นเหมือนสมบัติที่มีค่าที่สุดแล้วก็พอพูดถึง3ทหารเสือใช่ไหมคะเลยมีความรู้สึกว่าอาจจะมีจีวานอีกสัก
คนหนึ่งในอนาคตค่ะ 예, 그때도 불러주실 건가요? ตอนนั้นจะมาดูไหมคะมาดู 예, ขอบ 감사합니다. คุณมากค่ะ ครับก็เดี๋ยวต่อไปเป็นช่วง Q&A นะครับ ถ้าท่านใดมีคำถามนะครับ ยกมือนะครับ เดี๋ยวผมเอาไมค์ลอยไปให้นะครับ 이제 Q&A 시간입니다. โอเค คือมีสองคำถามนะคะ คือว่าอยากทราบว่าในช่วงที่ทำหนังมา 3-4 เรื่องนี่ใช่ไหมคะ มีขั้นตอนไหนที่รู้สึกว่ายากที่สุดที่รู้สึกว่ายากที่สุดนะคะค่ะ 이분에게서는 질문 2개 있습니다. 첫 번째 질문은 ทุกเรื่องเลยที่ทำมาขั้นตอนที่รู้สึกว่ายากที่สุด 네, 감독님에게 가장 영화 만들 때마다 감독님에게 가장 어려울 때, 가장 힘들 때가 어떤 때가였어요? 제작비 부족하고 시간 없을 때입니다. 촬영 시간 없을 때. สิ่งที่ยากลำบากที่สุดเลยคือตอนที่ไม่มีเวลาถ่ายทำอะค่ะ ถ่ายทำในเวลาที่จำกัดอะค่ะ การที่ต้องถ่ายทำในเวลาที่จำกัด 너무 쉬운 대답인가요? มันเหมือนจะเป็นปัญหาที่น่าจะพบเจอกันทุกคน เคยพอดีว่าเคยคุยกับเพื่อนคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นผู้กำกับแล้วก็คนนี้เป็นผู้ชาย ก็คุยถึงเรื่องแบบหนังแล้วก็ซีรีส์เกาหลีอะไรอย่างนี้นะคะ พอดีว่าหนังเกาหลีเนี่ยในบ้านเราอ่ะมันจะหาดูยาก แต่ว่าถ้าเป็นซีรีส์เนี่ยจะหาดูง่ายกว่าแล้วเป็นที่นิยมที่เมืองไทยมากอะไรเงี้ย ค่ะ ทีนี้ในความคิดเห็นของตัวเองคือว่าซีรีส์เกาหลีเนี่ยค่อนข้างตอนนี้คุณภาพดีมากในไม่ใช่ในแง่โปรดักชันนะคะคือโปรดักชันนี่คือเขามาตรฐานไปไกลมาก แต่ในเรื่องคุณภาพของแนวความคิดอะไรเงี้ยค่ะที่มันค่อนข้างแบบดีมากแล้วก็เหมือนสามารถแบบคือทัชชิ่งคนดูได้ดีมากอะไรเงี้ยทีนี้เพื่อนคนนี้ความคิดเขาคือเขาบอกว่าวงการหนังเกาหลีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วคนที่มีอิทธิพลทางความคิดเนี่ยจะเป็นผู้ชาย แต่วงการซีรีส์เกาหลีเนี่ยคนที่มีอิทธิพลทางความคิดจะเป็นผู้หญิงหมายถึงคนทำงานที่เป็นผู้หญิงนะคะแล้วในความคิดของคุณชินซูวอนนี่คิดเห็นยังไงบ้างคะ 이분에게서는 감독하고 있는 친구가 한 남자가 있어요. 그리고 그 친구분이랑 이야기하는 거는 지금 태국에서 현재 태국에서는 한국 드라마는 아주 유명하고 사람들이 많이 봐요. 그리고 아주 쉽게 볼 수 있고 인터넷에서 그런 것 하고 그리고 그 친구분이랑 이야기한 것은 한국 드라마하고 한국 영화는 좀 다르다고 들었어요. 한국 드라마가 약간 감독이나 뭐 생각하는 방향 여자 주위로 하고 있다고. 근데 영화는 남자 주위로. 그런 거는 진짜일까요? 그리고 감독님에게서는 어떻게 생각하세요? 실제로 맞는 이야기입니다. 그러니까 ในความเป็นจริงแล้วเป็นเรื่องราวที่คุยกันกับเพื่อนนะคะ เป็นเรื่องจริงด้วยค่ะ ที่ว่าแนวความคิดของการทำหนังกับซีรีส์ในเกาหลี 간단하게 얘기해서 드라마에선 작가의 파워가 센데 작가들이 대부분 여자들입니다. ก็ถ้าให้อธิบายแบบง่ายๆ คือเรื่องราวของซีรีส์อะค่ะ ของที่เกาหลีเนี่ยที่ดังๆเนี่ยส่วนใหญ่นักเขียนจะเป็นผู้หญิง เขาก็เลยมี power ในวงการเยอะ 그래서 사실 그 힘이 센 작가들 같은 경우는 캐스팅에도 관여하기도 합니다.
แล้วก็ power ของนักเขียนเนี่ยมีผลต่อการคัดเลือกนักแสดงเป็นอย่างมากในวงการซีรีส์ของเกาหลีอะค่ะ 그러다 보니까 아무래도 여성의 시선이 담긴 그 작품들이 많이 나오고 특히 한국의 공중파 방송에는 시청자들이 대부분 여성들입니다. แล้วก็การที่ผู้กำกับซีรีส์เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะคนเขียนบทอะไรแบบเนี้ยก็ทำให้มีเรื่องราวที่เกี่ยวกับผู้หญิงออกมาเยอะด้วย แล้วก็ผู้ชมอะค่ะเปอร์เซ็นต์ผู้ชมในประเทศเกาหลีเนี่ยส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงด้วย 영화 같은 경우는 작년인가 재작년에 통계가 나왔는데 그 한국 영화 감독 중에 여성 감독이 아마 20%가 안 됩니다. 전체 20%가 안 되고 그러다 보니까 아무래도 그 여성 감독들이 직접 이제 시나리오를 쓰는 작품들이 많은데 그런 작품들은 여성들이 시선이 이제 나오니까 그런 경향이 있지만 대부분은 남성 감독들이 많다 보니까 이제 아무래도 여성 감독의 시선과는 다른 영화 쪽에서는 그런 작품들 액션이라든지 느와르라든지 이런 작품들 남자 배우들이 많이 등장하는 그런 영화들이 많이 나왔습니다. ก็พอมาพูดถึงหนังบ้างใช่ไหมคะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยได้เริ่มเพิ่งจะมีกระแสเมื่อปีที่แล้วที่พูดถึงผู้กำกับผู้หญิงค่ะที่เป็นผู้กำกับภาพยนตร์ใช่ไหมคะก็เอาที่แบบเป็นที่รู้จักกันเลยก็จะมีอยู่แค่ประมาณ20ท่านซึ่งน้อยมากในประเทศที่แบบอุตสาหกรรมหนังและวงการบันเทิงโตมากแล้วก็หนังที่ผู้ชมส่วนใหญ่ชอบอะค่ะคนเกาหลีส่วนใหญ่ชอบหรือว่าชาวต่างชาติชอบก็จะเป็นหนังแอคชั่นหรือว่าเป็นหนังเกี่ยวกับหนังบู๊หรือเนื้อหาหนักๆหน่อยอะไรเงี้ยค่ะภาพยนตร์แบบนั้นก็เลยจะแบบที่กำกับโดยผู้กำกับผู้ชายก็เลยจะดูมี power แล้วก็ดูเป็นส่วนใหญ่อะค่ะแนวคิดที่เป็นผู้กำกับโดยผู้ชายโดยส่วนใหญ่ที่อยู่ในวงการภาพยนตร์นะคะ 근데 또 이제 일부 감독들 같은 경우는 일부 남성 감독들은 또 여성의 스토리를 소재로 해서 소수지만 이제 만드는 감독들도 있습니다. แต่ว่าก็มีผู้กำกับภาพยนตร์ผู้ชายที่พยายามจะถ่ายทอดเรื่องราวของผู้หญิงอยู่เหมือนกันส่วนหนึ่งค่ะค่ะประมาณนี้ค่ะ มีไหมครับโอเค อยากถามว่าตอนทำหนังเรื่องแรกที่ไม่มีโปรดิวเซอร์กับหนังเรื่องล่าสุดที่มีโปรดิวเซอร์แตกต่างกันยังไงครับ 첫 번째 영화 레인보우 찍었을 때 그 투자해주는 사람이 없고 그리고 최근 나오는 작품이 투자해준 사람이 있는 작품은 차이가 좀 있는지 그거 레인보우는 사실 뭐 그 제 퇴직금으로 찍었고 어떤 저의 친한 친구가 돈을 또 일부 빌려줬습니다. 그 돈은 이제는 이후에 이제 갚았습니다. ในความเป็นจริงที่บอกว่าอย่างที่บอกไปว่าใช้เงินของตัวเองถ่ายด้วย แล้วก็มีเพื่อนสนิทให้ยืมเงินด้วยค่ะแต่ว่าหลังจากนั้นมาก็ทยอยคืนไปจนหมดก็คือไม่ได้ 100% ที่ว่าไม่ได้ลงทุนไม่มีนักลงทุนให้เลย 예, 상금이 결정적인 역할을 했습니다. ก็จริงๆแล้วเรื่องงบก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับการถ่ายหนังค่ะ 예, 그리고 그 이후에는 사실 투자를 받았습니다. 적게라도 예, 명왕성과 마돈나는 그것도 적은 예산이긴 합니다. 4억 정도. 일반 상업 영화에 비해서는 아주 적은 액수지만 투자를 받아서 촬영을 할 수 있었습니다. แล้วก็นอกจากเรื่อง Homemade นะคะหลังจากเรื่อง Passer by Tree ก็มีเรื่อง Pluto Madonna อันนี้ก็เป็นหนังที่ได้รับทุนมาเหมือนกันค่ะถึงจะไม่ได้เป็นจำนวนที่เยอะแต่ก็มีผู้สนับสนุนมาเหมือนกันค่ะ 그리고 이제 정부나 지방에서 주는 제작 지원 제도가 있습니다. 그런 제작 지원 제도에 응모를 해서 제작비를 받아서 촬영한 작품들이 이제 유리정원
그다음에 젊은이 양지 오마주까지 그 제작 지원을 받아서 찍고 또 사실은 그러다 보면 또 제가 그동안 번 돈이 또 들어가기도 합니다. 살짝씩 조금씩. 하지만 빚은 안 지고 있습니다. ระหว่างที่ถ่ายทำหนังเรื่องอื่นๆที่มีสปอนเซอร์มีโปรดิวเซอร์มาให้โดยตลอดใช่ไหมคะจนถ่ายมาจนถึงโฮมเมดเนี่ยโปรดิวเซอร์ทีมเดิมๆผู้สนับสนุนเดิมๆก็สนับสนุนกันมาตลอดจนถึงโฮมเมดแต่ก็ยังมีส่วนที่ใช้เงินส่วนตัวเองด้วยบ้างค่ะ 그래서 여기서 그 남편 호주머니에서 지갑을 훔치잖아요. 돈을 훔치잖아요. 저는 그런 일은 하지 않습니다. 지환이 한 짓입니다. ส่วนเรื่องที่ปรากฏในหนังที่เอาเงินออกมาจากกระเป๋าตังค์ของสามีไม่ได้ทำนะคะจีวานเป็นคนท 지환은 도둑입니다. ำจีวานเป็นคนขโมย โอเคครับ มีท่านอื่นอีกไหมครับ 제가 너무 말을 많이 했나요? อธิบายขยายความเยอะเกินไปไหมคะหรือว่าพูดไม่ตรงประเด็นไหม จากเรื่องแรกใช่ไหมครับ เรื่องแรกที่บอกว่าลาออกจากการเป็นครู ค่ะ แล้วก็มาทำหนัง ค่ะ ตอนที่เซ็นใบลาออกก็แบบมือสั่นเนี่ย ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบเรื่องแรกคือการทำหนังมาแบบมันมาจากข้างในมากๆแล้วก็ถ่ายทอดออกมาพอตอนอันเนี้ยเรื่องล่าสุดไอ้ที่เราได้ดูไปเมื่อตอนตะกี้เนี่ยครับ ค่ะ มันเป็นเหตุการณ์เดียวกันไหมแต่ว่ามันคือความกลัวอีกรูปแบบหนึ่ง 그 레인보우 사표 쓰는 장면 보는 것은 감독님이 하시는 말 하는 것처럼 사실인 것처럼 그거 아주 감독님의 안에 하는 영화인 것 같은데 근데 오마주는 약간 같은 마음으로 하시는 거예요? 아니면 같은 마음인데 공포감은 좀 다르고 네. 아무래도 그 레인보우 같은 경우는 그 저의 첫 장편이고 그 다음에 이제는 오랫동안 직장을 그만두고 하는 그 공포감은 굉장히 컸다면은 오마주는 사실 제가 영화를 몇 편을 만들고 찍은 영화이기 때문에 좀 다릅니다. ถ้าพูดถึงเรื่องที่บอกใช่ไหมคะว่าเป็นเนื้อเรื่องเดียวกันไหมแต่ว่าแค่แบบรูปแบบความกลัวคนละแบบก็คือใช่เลยค่ะเพราะว่าอย่าง Passer by Tree เนี่ยเป็นหนังเรื่องแรกซึ่งเกิดจากความกลัวที่จะต้องลาออกจากการเป็นครูมาเป็นเกือบ10 ปีแล้วมาทำหนังเป็นความกลัวในรูปแบบนั้นแล้วก็ส่วน Homemade เนี่ยเป็นความกลัวในการที่ทำหนังมาหลายๆเรื่องแล้วเกิดความกลัวในจิตใจอีกรูปแบบหนึ่งว่าเราจะสามารถทำหนังต่อไปได้อีกนานแค่ไหนเนี่ยค่ะเป็นความกลัวคนละรูปแบบค่ะ 그러니까 오마주의 지환은 사실은 패서바이 넘버 3의 지환보다는 되게 성장해 있는 인물이라고 보시면 될 것 같고요. ก็เหมือนกับว่าจีวานในเรื่องโฮมเมดของจีวานในโฮมเมดเนี่ยดูเป็นจีวานที่โตกว่าประสบความสำเร็จมากกว่าจีวานใน Passer by Tree ค่ะ 그리고 그 패서바이 넘버 3가 어쨌든 좀 자전적인 거에 좀 더 가까웠다면 오마주는 그렇게 만들고 싶지 않았습니다. 사실은 지환은 어떤 그 뭔가 그 과거의 흔적을 따라가는 인물로 그리고 싶었고 그걸 통해서 우리가 좀 그 과거의 어떤 그 여성 감독을 이 이야기를 같이 따라가는 방식으로 가고 싶었습니다. ส่วน Passer by Tree เนี่ยเป็นพูดถึงจีวานในมุมของชีวิตที่ผ่านมาส่วนจีวานของ Homemade เนี่ยจะเป็นจีวานที่พูดถึงเกี่ยวกับการทำงานแล้วก็พูดถึงผู้กำกับผู้หญิงคนอื่นด้วยก็จะเป็นคนละรูปแบบกันค่ะ 지환은 어떻게 보면 나레이터 같은 존재일 수도 있습니다. 오마주에서. ก็ทั้งจีวานทั้งสองคนก็เหมือนมีส่วนหนึ่งของผู้กำกับอยู่ในนั้นค่ะ 그래서 결국은 그 오마주에서 제가 가장 중요하게 여기는 것은
한때 좀 빛났지만 사라진 것들에 대한 존경심, 오마주, 사라진 것들을 찾아가는 이야기라고 보시면 될 것 같습니다. แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะถ่ายทอดออกมาในโฮมเมจนะคะก็คือการค้นหาสิ่งบางอย่างที่มันหายไปในตัวของเราอะไรแบบนี้ค่ะ คล้ายๆกันเลยครับ แต่อันนี้คือแต่ก่อนทำพวกหนัง แล้วก็วันหนึ่ง10 ปีแล้วก็มาเป็นครู 10 ปีแล้วทำหนังครับ 약간 이분은 반대로예요. 10년 전에 영화 하셨고 이제는 교사로 됐어요. 안정적인 직업을 갖고 계시네요. ตอนนี้เลยมีอาชีพที่มั่นคงแล้วใช่ไหมคะ 잘하셨습니다. no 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 잘하셨습니다. ชื่นชม maybe มาก next เลย time ค่ะ I can change to 나중에 감독 다시 하실 때 อาจจะกลับไปทำเหมือนเดิม ขอบคุณ ขอบคุณ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณครับอ่ะถ้าไม่มีเดี๋ยวผมจะขอถามนะครับ ก็ คำถามแรกนะครับไม่รู้มันจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเปล่าคือว่าไม่แน่ใจว่าตอนที่คุณชินซูวอนที่บอกว่าลาออกจากครูแล้วมาทำหนังเนี่ยตอนนั้นที่มีลูกอายุเท่าไหร่แล้วก็เพราะว่าเห็นจากในหนังเรื่องพัสบายนะครับ ก็คือเหมือนกับว่าครอบครัวกับทั้งลูกแล้วก็สามีเนี่ยไม่ได้เห็นด้วยนักกับการทำหนังก็เลยไม่แน่ใจว่าในชีวิตจริงในตอนนั้นเนี่ยมันประสบความลำบากหรือว่าความทุกข์ในเรื่องนี้ ในเรื่องนี้มาก ใช่เหมือนกับในหนังหรือเปล่าครับ 이 질문은 약간 물어볼 수는 할 수 있는지 모르겠지만 영화에서 나오는 그때가 감독님 남편분하고 아드님이 반대해주는 장면은요 사실인가요? 그리고 그렇게 진지하게 반대했어요? 아닙니다. 네, 아니고요. 사실은 시나리오를 쓰다 보면 저에게서 시작된 이야기지만 새로운 인물이 만들어지고 가공이 됩니다. 저희 바뀌기 때문에 바뀌는 과정에서 남편 캐릭터와 아들 캐릭터도 많이 바꿨습니다. 그래서 실제로는 이 영화를 보고 나서는 보면은 밥도 안 하고 이러지만 사실은 여기까지 끝났어요. จริงๆถ้าดูหนังแล้วคิดตามนั้นไปเลย ตอนนี้ทุกคนก็อาจจะคิดว่าในชีวิตจริงผู้กำกับก็คงไม่ทำกับข้าวไม่สกปรกไม่ทำงานบ้านใช่ไหมคะจริงๆมีแค่ดึงเอาคาแรคเตอร์ของสามีกับลูกออกมานิดหน่อย แต่ในความเป็นจริงแล้วเขาไม่ได้เห็นด้วยกับการที่เขียนบทภาพยนตร์แล้วก็การทำหนังค่ะ 사실은 제가 영화를 찍으러 가면 지방에서 오랫동안 촬영하고 집에를 못 들어갑니다. 그동안 사실 저희 남편이 밥을 하기도 했어요. แล้วก็ในความเป็นจริงตอนที่ถ่ายทำก็ไม่ได้กลับบ้านนานมากเลย ก็ทางสามีก็สนับสนุนดีโดยการที่ทำข้าวกับข้าวให้ลูกกินตลอด 근데 이 영화를 보고 나서는 밥을 안 하더라고요. แต่ 기분 พอดู 나쁜지. หนังเรื่องนี้เขาก็รู้สึกไม่ยุติธรรมเหมือนกันที่เสนอภาพลักษณ์เขาออกไปว่าเขาไม่ทำกับข้าว ไม่ทำอะไรอะไรแบบแน่นอนอะไรเงี้ย 저한테 영화를 그만두라는 말은 안 하고요. 포기했습니다. 대신에 돈을 많이 벌어와라 이런 말을 합니다. ก็แล้วก็ทางที่บ้านไม่เคยพูดว่า อย่าทำหนังเลยมีแต่บอกว่าไปหาเงินมาเยอะๆค่ะ ลูกเขาอายุเท่าไหร่ครับตอนนั้น 그때는 아드님이 몇 살이세요? 사실은 여기 영화에 나오는 제가 결혼을 일찍 했고 영화에 나오는 것처럼 뭐 시를 좋아하고 뭐 이런 캐릭터가 아닙니다. 아니고 지금은 이제는 대학도 졸업하고 직장 생활을 시작했습니다. ก็อายุในหนังก็คือไม่ตรงกับความเป็นจริงเลย แต่ปัจจุบันลูกชายก็คือเรียนจบมหาลัยแล้วก็ทำงานแล้ว 그때 몇 살이었어요? 파스바이주의 패서바이 넘버 3 때는 그때 중학생이었죠. ตอนที่พาสบาย3ออกประมาณลูกอยู่ประมาณประถมค่ะ 밴드는 안 했고 기타 학원은 잠깐 다녔습니다. 밴드 활동은 한 แต่ 적 ว่าไม่ได้ 없습니다. เล่นดนตรีไม่ได้อยู่วงดนตรีอะไร
แต่แสดงว่าสามีเขาตอนนั้นก็ทำอาชีพที่มั่นคงที่จะซัพพอร์ตได้ใช่ไหมครับ 그래서 사실은 실제로 남편분이 안정적인 직장은 다니고 네, 그래서 반대 안 해주시는 거였죠. 그 뭐 안정적 뭐 돈은 못 벌어 돈을 많이 벌진 못하지만 우선 뭐 안정적인 직장을 다니고 있고 이제 제가 사실은 사표를 몰래 냈습니다. 말 안 하고 돼가지고 나중에 이제는 말을 했는데 그 제가 낼 거라는 거는 짐작을 하고 있었다고 합니다. ก็เป็นอาชีพที่มั่นคงถึงจะไม่ได้หาเงินได้เยอะอะไรในส่วนของคุณสามีใช่ไหมคะแล้วก็ที่ว่าจะลาออกเนี่ยก็คือไม่กล้าบอกเขาอยู่นานมากเหมือนคิดไปเองว่าเขาจะไม่เห็นด้วย แต่ว่าเป็นแค่ความคิดไปเองเพราะหลังจากที่บอกไปแล้วเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร โอเคครับอีกข้อหนึ่งครับในเรื่องพาสบายนะครับมันจะมีตอนที่เขาพูดเหมือนเปรียบเทียบตัวเองกับผู้กำกับผู้ชายที่อยู่ห้องข้างๆนะครับแล้วก็คล้ายๆว่าเปรียบเทียบว่ามันมีความแบบไม่เท่าเทียมกันอะไรเงี้ยแต่เข้าใจว่าตอนนั้นเขาทำหนังเรื่องแรกเนี่ยคือไม่แน่ใจว่าไอ้ประเด็นความคิดตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เขาสัมผัสมาแต่เขาก็เพิ่งเข้าวงการในตอนนั้นหรือว่ามันเป็นสิ่งที่พูดถึงกันอยู่ในวงการหนังเกาหลีในตอนนั้นกับอีกนิดหนึ่งก็คือว่าแล้วพอเวลาผ่านไปแล้วที่เขาทำหนังมาเป็น10 ปีเนี่ยไอความคิดเขาเกี่ยวกับเรื่องพุ่มกับหญิงพุ่มกับชายเนี่ยมันยังเป็นเหมือนในพาสบายอยู่ไหม 그리고 그 렌보에 나오는 옆방 남자 감독 네 그런 생각은 약간 남자 여자 감독 아주 뭐 생각 그런 거 네 비교를 하는 거 그때는 어떻게 생각해서 그런 장면을 만들었어요. 물론 실제로 제가 영화사에서 영화를 준비할 때 그 방이 여러 개 있었고 이제 감독들이 사무실에 여러 명이 있었습니다. 그래서 근데 옆방 감독을 생각한 거는 그때 아이디어를 얻은 거는 그 방이 방음이 안 됐습니다. ก็จริงๆแล้วตอนที่เตรียมหนังเรื่อง Passerby Tree นะคะก็นำมาจากเรื่องจริงเกือบทั้งหมดใช่ไหมคะก็คือมันเป็นสิ่งที่คนเขาพูดถึงกันจริงๆแต่ว่าในความเป็นจริงบรรยากาศการทำงานเนี่ยมันจะมีนั่งกันอยู่หลายๆคนรวมกันก็ไอเรื่องที่ว่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นก็คือแบบมันมีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ 근데 이제 그 감독님이 저는 제 프로젝트가 이제 그만하게 됐을 때 그 감독님은 촬영이 들어가는 상황이어서 되게 약간 제가 부러워했습니다. แล้วก็ฉากที่ว่าเข้าไปในห้องของพ่วงกับผู้ชายใช่ไหมคะแล้วก็เขาก็พูดว่าเขาได้ถ่ายทำตอนแรกแล้วนะอะไรแบบนี้แล้วนะก็ความเป็นจริงความรู้สึกของจีวานั้นก็คือเป็นความรู้สึกอิจฉามากกว่าที่จะเปรียบเทียบอะค่ะ 근데 뭐 굳이 뭐 그분이 남자여서 뭐 이런 약간 그래서 한 건 아니고 시나리오를 쓰면서는 진지하게 하고 싶지 않았습니다. 그 감독님은 실제로 진지하신 분인데 되게 재밌는 캐릭터로 만들고 싶었습니다. 예. ส่วนเรื่องการเปรียบเทียบอะค่ะถึงจะมีเขาโครงมาจากแนวคิดจริงๆแต่ก็ด้วยส่วนตัวแล้วไม่ได้อยากเอาตัวเองที่ว่าเป็นผู้หญิงไปเปรียบเทียบกับความเป็นผู้ชายของผู้กำกับท่านไหนก็เลยเขียนคาแรคเตอร์นั้นให้เขาออกมาในเวอร์ชั่นที่ตลกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อลดความตึงเครียดของเนื้อหาตรงนี้ลงไป 아이러니하게도 여기 출연하신 분이 실제 감독 그분은 아니고 다른 감독님인데 그 감독님은 사실은 본인 작품을 찍었는데 그 영화사가 문을 닫아서 굉장히 괴로워하고 있는 상태에서 저희 작품에 출연을 해주셨습니다. แล้วก็ในความเป็นจริงก็ถ้าเกิดว่าได้ไปเจอเพื่อนผู้กำกับแล้วก็เหมือนแบบฟิลมาขิงกันนะเรื่องหนังอะไรแบบเนี้ยมันจะไม่ใช่ความรู้สึกมันเป็นความอิจฉาแบบเล็กๆไม่ได้เป็นความเกลียดหรือเป็นถึงขั้นแบบว่าเปรียบเทียบอะไรขนาดนั้นนะคะ
저희 여기 영화사 레인보우에 나오는 영화사가 그 문 닫은 영화사에서 실제 들어가서 저희가 예, 촬영을 했습니다. ส่วนเรื่องบริษัททำหนังใช่ไหมคะที่มีโปรดิวเซอร์ออกมาด้วยที่ปฏิเสธบทเรนโบว์ของผู้กำกับบริษัทเนี้ยมีอยู่จริงที่ปฏิเสธเขาแล้วก็ปัจจุบันปิดตัวลงไปแล้วตอนที่ทำหนังเรื่องนี้ก็คือเป็นความแค้นในใจก็เลยพูดเอาขึ้นมาคุยในหนังเรื่องนี้ด้วย โอเคครับงั้นอีกนิดเดียวนะครับก็คือว่าอีกข้อเดียว คือเมื่อกี้ที่ฟังในตอนแรกเนี่ยเหมือนคุณชินซูวอนตอนแรกอยากเป็นนักเขียนการ์ตูนแต่ตอนเป็นครูก็เขียนนิยายใช่ไหมครับตอนเด็กก็ชอบอ่านการ์ตูนอย่างเงี้ยแต่ที่บอกว่าพอมาเจอคลาสสอนทำหนังแล้วก็เลยเป็นโรงเรียนเนี่ยก็เลยอยากรู้ว่าคือก่อนหน้านี้ไม่ได้สนใจเรื่องทำหนังมาก่อนเลยหรือว่าจริง ๆ แล้วก็มีพื้นหรือว่าก็มีพื้นเช่นชอบดูหนังมาก่อนหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยครับก่อนที่จะไปแบบอยู่ๆไปโรงเรียนในคอร์สนั้น 감독님의 만화, 그림, 그리고 그런 쪽 미술 좋아하시고 나중에는 교사가 됐고 그리고 뭐 영화 만드는 거 말고 약간 영화에 관심이 있으세요? 영화 보는 거나 뭐 네, 다른 거, 영화에 대한 다른 거. 저는 사실 뭐 영화를 연출을 하면서 그냥 계속 죽을 때까지 영화를 찍고 싶습니다. 네. 근데 만약에 근데 중간에 이제 다큐멘터리 작업, 방송 다큐멘터리도 2편 정도 촬영을 하기는 했습니다. ก็ถ้าในเรื่องของหนังก็คือไม่ได้สนใจอะไรเลยมาแบบว่าจริงจังแล้วก็รู้สึกว่ารักมันเลยหลังจากที่ได้เริ่มทำหนังแล้วค่ะจนไปทำเป็นสารคดีอะไรแบบนี้ค่ะเลยมีความคิดที่ว่าจะทำหนังไปจนตายอะไรเงี้ยแต่ก่อนหน้านั้นก็คือแบบกับหนังนี่ก็คือเป็นศูนย์เลยหมายถึงว่าทำเรื่องพาสบายแล้วก็มาทำสารคดีThe Woman in with the Camera นั้นใช่ไหมครับถึงทำให้รู้สึกชอบหนัง어렸을 때는 영화 쪽에 관심이 있었어요? 사실은 어릴 때는 극장에 가봤던 기억이 별로 없고요. 어릴 때 이제 그 극장이 동네에 극장이 있었는데 몇 번 가기는 했지만 대부분은 텔레비전으로 주말마다 명화극장을 했습니다. 그래서 과거 클래식 영화들을 예, 틀었습니다. 그걸 많이 봤습니다. ก็คือถ้าถามเรื่องความสนใจในด้านหนังอ่ะไม่ค่อยมีความทรงจำที่ไปลงหนังหรือลงละครเลยจะดูแค่ละครในทีวีวันเสาร์อาทิตย์อะค่ะในความทรงจำตอนเด็กคือเหมือนกับตอนเด็กไม่ได้มีมาทางนี้เลยอะค่ะ 그때 제가 아버지하고 많이 싸웠습니다. 채널을 확보하기 위해서. แล้วก็ทะเลาะกับพ่อบ่อยในเรื่องการเลือกช่อง 근데 그때 한동안 주말의 명화로 이 유명한 그 걸작들을 많이 봤었고요. 친구랑 둘이서 배우 사전을 만들기도 했습니다. 그 주말의 명화에 출연한 배우들을 그 기억부터 희읍까지 해서 명부를 저희가 작성하기도 한 적이 있습니다. แต่ว่ามีความทรงจำหนึ่งเกี่ยวกับหนังก็คือนั่งดูหนังที่เขาฉายในทีวีกับเพื่อนนะคะแล้วก็เหมือนมานั่งถกกันเรื่องหนังแต่ว่าเหมือนไม่ได้สนใจหรือชอบมากนะแต่คือดูหนังกับเพื่อนแล้วก็มานั่งคุยกันถึงบทถึงตัวละครถึงนักแสดงอะไรเงี้ยมีความทรงจำแบบนี้อยู่โอเคครับก็เมื่อกี้มีข้างบนแล้วก็อีกเพิ่มถามอีก1 ข้อนะครับ질문 하나 더 할게요. อันนี้มันซีนที่ชอบส่วนตัวนะครับก็คือฉากที่เพื่อนคุยกับโปรดิวเซอร์2 คนในโรงหนังขออีกรอบได้ไหมคะเป็นซีนเรื่องสุดท้ายที่ดูที่เพื่อนกับโปรดิวเซอร์คุยกันในโรงหนังอ๋อค่ะมันมีหนังเกาหลีที่มีคนดู3 คนจริงไหมครับ 그리고 개인적으로 아주 좋아하는 장면이 있어요. 오마주에서 마지막 장면은 PD 친구분 같이 앉아서 그 영화관에서 그리고 3명 관객가 3명 하는 장면인데 사실은 한국 영화는 관객 3명 있는 영화가 있나요? 그렇게 적는 안타깝게도 그 한국의 상업 영화들은 멀티플렉스에서 굉장히 많은 상영관을 갖고
많은 돈을 들여서 홍보하고 그러지만 이 저예산 영화들은 그렇지 못합니다. ก็ในความเป็นจริงแล้วค่ะมันก็มีหนังเกาหลีเองที่ลงทุนเยอะแล้วก็ตั้งใจโปรโมทมากๆแต่สุดท้ายก็มีคนดูไม่เยอะแต่ก็ไม่ถึงกับขั้นกับ3คนนะคะแต่หนังเกาหลีที่คนดูแบบน้อยขนาดนั้นก็มีอยู่จริงอะค่ะ 그러니까 사람들이 극장이 집에서 가까우면은 가서 영화를 많이 보지만 집에서 독립 영화들은 이런 예술 영화나 독립 영화 멀리 있기 때문에 이제 잘 안 가게 되는 이런 상황이 벌어집니다. อีกหนึ่งปัญหาก็คือโรงที่ฉายด้วยค่ะ ถ้าเป็นหนังอินดี้หรือว่าหนังที่ไม่ได้เป็นแมสอะไรเงี้ยค่ะ โรงหนังเขาก็จะมีเฉพาะอยู่ในแต่ละพื้นที่อะค่ะ อยู่ในเมืองหลวงอย่างเดียว น่าจะเหมือนของที่ไทยด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยทำให้หนังบางเรื่องไม่ค่อยมีคนดูอะค่ะ 아무래도 그 저예산 영화들은 홍보비가 많지도 않고 또 스타가 출연하지 않기 때문에 물론 저희는 이정은 배우님이 어쨌든 출연을 해주셨는데 사실 그 더 이제 큰 스타들이 출연하면은 더 많은 관객들을 모으는 게 사실이기도 합니다. ในส่วนของเรื่องโฮมเมดใช่ไหมคะ ทางบริษัทที่ผลิตหนังเองก็ไม่ได้โปรโมทอะไรมาก แต่ด้วยความที่ความมีชื่อเสียงของนักแสดงอะค่ะ ก็เลยดึงคนดูมาได้บ้างค่ะ 그나마 저희는 그래도 다른 영화들에 비해서는 관객들이 조금 든 편인데 그 이유는 아무래도 이정은 배우님이 기생충으로 좀 기생충이나 드라마에 출연을 많이 하셨고 또 열심히 또 이렇게 해주시고 또 오마주를 사랑해 주시는 분들이 계셔서 그나마 다른 독립 영화들에 비해서는 관객 수가 좀 많은 편이지만 팬데믹 이후에 개봉을 해서 그렇게 아주 기대한 것처럼 많지는 않았습니다. ก็ถ้าเรื่องโฮมเมดนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับหนังอินดี้อื่นๆของเกาหลีอ่ะมีคนดูเยอะก็จริง แต่ก็ไม่ได้เยอะอย่างเหมือนที่คิดไว้เหมือนกัน แต่ด้วยความที่ว่าคุณลีจองอึนนะคะเขาดังมากเลยที่เกาหลีก็คือผลงานการแสดงแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรความสามารถของเขาอะทำให้ดึงคนดูมาได้อะค่ะ 그래서 저희 같은 경우는 10,000명이 넘었는데 그 10,000명 넘기는 게 요즘 힘듭니다. 한국에서는. 네. หนังอินดี้ในประเทศเกาหลีสถานการณ์ก็คือคนดูเกิน10,000 คนนี่คือเป็นเรื่องที่ยากมาก 오히려 오마주도 넷플릭스에서 한국 넷플릭스에서 공개된 이후에 사람들이 더 많이 봤습니다. แต่ว่าโฮมเมดได้เข้า Netflix ของเกาหลีอะค่ะ อันเนี้ยก็ทำให้มีคนดูเยอะขึ้นด้วยค่ะ โอเคครับพี่ชนิดนะครับ อยากจะถามว่าพอดีไม่ได้พูดถึงหนังเรื่องอื่นนะคะ อยากจะถามเขาว่าหนังเรื่องไหนของเขาที่เขาคิดว่าเป็นหนังแมสที่สุดแล้วจริงๆอ่ะเขาทำหนังที่แบบคล้ายๆมันมีทริลเลอร์มีอะไรที่ตอนเราดูหรือมีดารารู้สึกว่าเรื่อง Glass Garden หรืออะไรอย่างเรื่องหนึ่งมีแบบเหมือนมีดาราก็มีดาราดังเหมือนกันนะก็เลยอยากรู้ว่าหนังเขาเรื่องไหนที่มันเป็นหนังแมส มีคนที่เล่นพาราไซด้วยที่เป็นนักแสดงนำใช่ไหมคะ ไม่ค่ะหมายถึงว่าให้ลองถามเขาว่าหนังเขาที่ทำมาทั้งหมดอะหลายๆเรื่องที่ถึงแม้ว่าที่เขาไม่ได้พูดถึงวันนี้เขาคิดว่าหนังเรื่องไหนเป็นหนังแมส 그리고 감독님 만든 작품 중에서 렌봉하고 오마주 말고 또 감독님 생각에 어떤 작품이 가장 상업 영화인 거 네. 저는 사실 제가 느끼기에는 명왕성이 가장 그 장르적인 상업은 모르겠고 장르 영화에 가깝고 사실은 한국에서 그 명왕성을 좋아하는 사람들이 되게 많았고 해외에서도 이제는 명왕성을 봤다 가면은 이런 친구들이 좀 많아서 그게 명왕 플루? 예.
그렇게 생각하고 있습니다. 아직까지는. ตอนนี้ที่คิดว่าแมสที่สุดสำหรับที่ทำมาคือเรื่องพลูโตอะค่ะเพราะว่าคนเกาหลีเองก็ดูเยอะต่างชาติก็ดูเยอะเลยน่าจะคิดว่าอันเนี้ยแหละน่าจะแมสที่สุดแหละ โอเคครับ มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ โปรเจกต์ตอนนี้มีโปรเจกต์เรื่องต่อไปหรือยังครับหรือว่ามีแผนจะทำอะไรต่อ 다음 영화 찍을 그 계획이 있나요? 예, 뭐 죽기 전에는 지환의 3부작을 완성할 거고요. ก่อนตายก็อยากจะทำจีวานคนที่3ค่ะ 그리고 지금은 이제는 그 작품을 하나 준비하고 있는데 그게 거의 프랑스에서 다 촬영해야 되는 상황이라 이제 그 돈을 어떻게 마련할지 암담한 상황에서 파타야로 도망쳐 왔습니다. ตอนนี้มีแผนหนังอยู่เรื่องหนึ่งค่ะอันนี้จริงๆนะก็คือแต่ว่าเรื่องนี้ต้องไปถ่ายที่ฝรั่งเศสแต่ยังไม่มีทุนอาจจะเปลี่ยนเป็นมาถ่ายที่พัทยาแทนก็ได้ค่ะ 파타야로 바꿀까요? มาที่พัทยาดีไหมคะ파타야 시장님한테 이야기해주신대요. อีกนิดหนึ่งครับพอดีเพิ่งนึกได้พอดีมาจากหอภาพยนตร์แล้วหนังเรื่องที่2ครับคอมเมสเป็นเรื่องเกี่ยวกับหอภาพยนตร์ก็เลยอยากจะรู้ว่าหอภาพยนตร์ที่เกาหลีนะครับเขามีบทบาทต่อผู้คนหรือว่าคนในวงการทำหนังเนี่ยมากน้อยแค่ไหนครับ 극장에 대해서 좀 지금 한국에 있는 극장은 약간 사람들이 어떤 영향을 주고 있는지 궁금해요. 사실은 지금 영화 쪽이 굉장히 한국도 힘듭니다. 그래서 독립영화뿐만 아니라 상업영화도 굉장히 힘든 상황이고요. 팬데믹의 영향 때문에 멀티플렉스들이 그동안 수익을 내지 못했기 때문에 굉장히 그 멀티플렉스도 있고 어쨌든 오래된 인디 극장들도 어려움에 겪고 있습니다. ถ้าพูดถึงเรื่องหอภาพยนตร์ใช่ไหมคะก็เคยมีบทบาทที่สำคัญมากก่อนที่จะมีโควิดหมายถึงว่าผู้คนก็คือไปดูไปชมภาพยนตร์ในโรงละครโรงอะไรแบบนี้เยอะแต่ว่าหลังจากเริ่มมีแพลตฟอร์มให้ดูหนัง Netflix อะไรพวกเนี้ยก็เริ่มลดลงบางโรงละครบางโรงที่เป็นโรงอินดี้ก็ปิดไป 그러니까 OTT หอภาพยนตร์ค่ะ คือฟิล์มอาร์ไคฟ์แบบในเรื่องที่เขาจ้างมาทำบันทึกเสียงอ่ะมันก็มีไอ้หน่วยงานนั้นมันมีจริงๆใช่ไหมเหมือนพี่อยู่หอภาพยนตร์อะไรเงี้ยไม่ได้หมายถึงโรงหนังทั่วไปหมายถึงว่าเขาถามถึงว่าโรง พิพิธภัณฑ์เหรอคะไอ้อันที่เขามาจ้างอ่ะจ้างให้ด็อบบิ้งจ้างให้ภาพใช่ไหม หน่วยงานนั้นอ่ะในความเป็นจริงจริงหน่วยงานจริงๆที่เกาหลีอ่ะมันมีอิทธิพลต่อนั่นแหละสังคมใช่ไหมหรือมีอิทธิพลต่อคนเป็นที่รู้จักมากแค่ไหนหรืออะไรแบบนี้ค่ะ 한국 방금 제가 잘못 들어서 죄송해요. 한국에서 그 영화에 대한 기념 같은 기관들이 많이 있어요. 그리고 그 기관들은 무슨 역할을 하고 있어요? 한국에는 영화진흥위원회라는 기관이 있고요. 그 영화진흥위원회가 이제 이런 저처럼 이제 인디 영화, 저예산 영화를 이제 지원하기도 하고, 그다음 이제 개봉 지원을 하기도 합니다. 개봉할 때 이제는 홍보비 같은 걸 지원해 줍니다. แล้วก็ในบางครั้งหน่วยงานนี้ก็จะช่วยเหลือสนับสนุนหนังอินดี้ด้วยในการนำไปฉายหรือว่าแบบให้งบประมาณในการฉายด้วยค่ะ 근데 이제는 그 인디 영화, 예술 영화를 찍는 분들은 그 예산을 늘려줘야 된다고 생각하고 있는데 최근에 예산이 좀 줄었다고 들었습니다. 인디 영화 쪽에 대한 예산이. 그래서 많은 분들이 걱정을 하고 있습니다. แล้วก็ที่คุยกับผู้กำกับหนังอินดี้คนอื่นๆที่ผ่านมาล่าสุดก็มีหลายท่านที่เข้าไปที่หอภาพยนตร์นี้แล้วก็คุยในเรื่องของงบเรื่องอะไรก็ได้ยินมาว่า
ก็ไม่ค่อยจะสนับสนุนมากเหมือนเดิมแล้วค่ะในปัจจุบันนี้ 그리고 저 오마주 같은 경우는 영화진흥위원회에서 일부 받고 일부 지원을 받고 다른 지방에도 이 지원 제도들이 마련되어 있습니다. 각 지방에서. 그래서 지방에서도 돈을 많이 지원을 받아서 완성을 할 수 있었습니다. แล้วก็ถ้าเกิดว่าได้รับการสนับสนุนจากหอภาพยนตร์ใช่ไหมคะเขาก็จะมีหน่วยงานที่อยู่ในแต่ละพื้นที่หมายถึงว่าต่างจังหวัดอะที่เป็นหน่วยงานเดียวกับหอภาพยนตร์ก็คือถ้าเขาให้การสนับสนุนในการไปฉายเนี่ยคนในต่างจังหวัดก็จะได้ดูด้วยก็มันก็มีข้อดีตรงนี้ถ้าเขาเข้ามาสนับสนุนหนังเรื่องนั้นๆนะคะ โอเคครับ ก็น่าจะไม่มีคำถามแล้วนะครับโอเคครับก็ขอขอบคุณคุณชินซูวอนมากนะครับที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะครับรวมทั้งคุณใบตองซึ่งเป็นร่ามในการบรรยายในวันนี้ด้วยนะครับผมขอเสียงปรบมือให้กับผู้กำกับของเราในวันนี้ 거쿵카 โอเคครับก็เทศกาลภาพยนตร์พัทยานะครับยังมีอีก1 วันนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับถ้ามีโอกาสก็ไปชมกันได้นะครับเรามีทั้งที่เซ็นทรัลมารีนานะครับแล้วก็ศูนย์ประชุมมหาไทยนะครับรวมทั้งมีกลางแปลงอยู่ที่หาดพัทยาเหนือด้วยนะครับติดตามโปรแกรมได้ในเพจ Facebook พัทยาฟิล์มเฟสติวัลนะครับขอบคุณครับ